เหล่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่สยดสยองสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดของฝันร้ายที่มนุษยชาติไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าและมันสามารถกลายเป็นความจริงได้ด้วยความเย่อหยิ่งของเราเองด้วยความดื้อรั้นที่ไม่รู้จักพอมนุษย์ธรรมดากล้าที่จะเหยียบย่ำเข้าไปในอาณาเขตที่เทพเจ้าเท่านั้นควรครอบครองแต่จงรู้ไว้ทุกครั้งที่เราเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจยังรู้เรากำลังเปิดประตูสู่หายนะอันไม่มีที่สิ้นสุดมันคือบทเรียนที่จักรพรรดิได้เรียนรู้แต่นี่มันอาจจะสายเกินไปแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brush and Butter อีกครั้งนะครับจากเนื้อหาในคลิปที่แล้วจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติได้ถือกำเนิดขึ้นจากการนำทางของ The Emperor of Mankind ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ที่หวังจะรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้แสงสว่างแห่งอารยธรรมหลังจากการเดินทางยาวนานในยุคมืดของความโกลาหลที่เรียกว่าAge of Strife ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้กล่าวถึงการกำเนิดของ Imperium และการเดินทางของ Emperor ในการสร้าง Legionis Astartes ทหารนักรบอันแข็งแกร่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องและขยายจักรวรรดิแต่สิ่งที่ The Emperor ทุ่มเทสร้างไว้นั้นกำลังจะถูกท้าทายจากภายในของ The Imperium เองในขณะที่ Imperiumเริ่มจะครอบครองจักรวาลและปราบปรามศัตรูมากมายความมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจของไพรมาชบุตรชายที่เขาไว้ใจมากที่สุดกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ The Imperium จะต้องจดจำไปตลอดกาลสงครามที่ถูกขนานนามว่า Horus Heresy การทรยศที่จะทำให้จักรวรรดิต้องลุกเป็นไฟและเหล่าพี่น้องต้องห้ำหั่นกันเองจากความรุ่งโรจน์กลับสู่ความมืดมนบัดนี้คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง Horus Heresy จะเป็นสงครามที่ไม่เพียงแต่จะทำลายจักรวรรดิเท่านั้นแต่ยังทดสอบความเชื่อมั่นและความจงรักภักดีของทุกคนที่อยู่ในจักรวาลนี้และถ้าคุณพร้อมแล้วมาติดตามการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและมีความหดหู่มหาศาลในวิดีโอนี้ได้เลยครับณช่วงเวลาของศตวรรษที่31ช่วงเวลาที่ดำมืดและทำลายล้างที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติกำลังจะทำให้จักรวรรดิที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นใหม่ต้องทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นท่ามกลางบาดแผลที่ลึกเกินกว่าจะแก้ไขได้มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสูญเสียที่จักรวรรดินั้นไม่อาจฟื้นคืนมาได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าเหตุการณ์ในยุคนี้เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ซับซ้อนและถูกจดบันทึกไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่เพื่อไม่ให้เรื่องราวนั้นยืดยาวจนเกินไปผมจะเล่าถึงมันในแบบย่อกระชับแต่ยังคงความเข้มข้นไว้เหตุการณ์สำคัญอื่นๆเราจะลงลึกกันในโอกาสต่อไปศตวรรษที่31ถือเป็นหนึ่งในยุคที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันคือช่วงเวลาที่มนุษยชาติก้าวจากความยิ่งใหญ่ที่เคยครอบครองจักรวาลไปสู่การล่มสลายและเป็นการสูญเสียอำนาจการปกครองอย่างสูงสุดในจักรวาลเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิที่จะอยู่ยืนยาวไปจนถึงศตวรรษที่41และนี่คือช่วงเวลาที่โลกจะต้องจดจำกันในชื่อ Horus Heresy การทรยศอันยิ่งใหญ่ที่เขย่าจักรวาลให้สั่นคลอนเป็นการลุกฮือของเหล่าไพรมาชผู้ยิ่งใหญ่
และกองทัพ Space Marine ที่เคยภักดีแต่บัดนี้กลับแปลพักต่อผู้ที่เคยเรียกว่าบิดาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกบฏนี้คือ War Master Horus Lupercal ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นที่รักยิ่งของ The Emperor แต่บัดนี้ได้หันหลังเปลี่ยนความจงรักภักดีไปสู่ความบ้าคลั่งและความมืดมิดแม้เหตุการณ์เหล่านี้จะถูกบันทึกไว้มากมายในหน้าประวัติศาสตร์แต่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สั้นและโหดร้ายยิ่งนักช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีนั้นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนอนาคตของจักรวรรดิและมนุษยชาติไปตลอดกาลท่ามกลางเหตุการณ์ในยุคของ Warhammer 40K สงครามที่เรียกว่า Horus Heresy นั้นกินเวลาเพียงประมาณ7 ปีและตามที่ผมได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้การกบฏครั้งนี้ถูกวางแผนโดยพลังที่มืดมนอย่าง Chaos ที่ในเวลานั้นยังไม่เป็นที่รู้จักแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีเพียงอิทธิพลของ Chaos เท่านั้นที่นำไปสู่เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงมีหลายปัจจัยรองอื่นๆที่มีบทบาทสำคัญและบางทีแม้จะไม่มีคำชักจูงจากสิ่งชั่วร้ายในวอร์ปเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นได้อยู่ดีแม้ว่าจะมีผลกระทบที่รุนแรงน้อยกว่าเมื่อ The Emperor ตัดสินใจกลับไปยังเทอร่าเพื่อเริ่มโครงการลับที่พระองค์นั้นปิดบังแม้กระทั่งกับฮอรัสและเหล่าไพรมาชทั้งหลายสิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกทอดทิ้งและถูกกีดกันออกจากวงในของความไว้วางใจความรู้สึกเหล่านี้ได้บ่มเพาะกลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจความโกรธเกรี้ยวและความขุ่นเคืองต่อ The Emperor มันไม่ใช่เพียงเรื่องของอัตตาหรือศักดิ์ศรีเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจซึ่งแม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่าอารมณ์เหล่านี้นั้นมีบทบาทอยู่บ้างแต่แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่าง The Emperor กับเหล่าไพรมาชแม้ว่าเหล่าไพรมาชจะมีพลังและสถานะที่สูงส่งดุจเทพเจ้าแต่ลึกลงไปพวกเขานั้นยังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่ความรู้สึกถูกทอดทิ้งของพวกเขามาจากการที่ The Emperor กลับไปยังเทอร่าและทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกลดสถานะลงมาเป็นเพียงหนึ่งในหมู่มนุษย์ธรรมดาความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่การแทงเข้ามาถึงหัวใจโดยตรงแต่เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของความสงสัยที่ถูกหว่านลงไปในจิตใจของเหล่าไพรมาชและนั่นคือจุดอ่อนที่เหล่าปีศาจในวอร์ปกำลังเฝ้ามองหาอยู่อีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างความไม่พอใจและความขุ่นเคืองในหมู่ไพรมาชและเหล่าทหารระดับสูงของ Space Marine Legion สิ่งนั้นก็คือ Council of Terra คณะบริหารที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลการปกครองการวางแผนการรบของสงครามครูเสดรวมถึงการบริหารอิมพีเรียมโดยรวมทว่าคณะบริหารนี้มันกลับเต็มไปด้วยมนุษย์ธรรมดาและไม่มีการอนุญาตให้เหล่าไพรมาชหรือ Space Marine เข้าร่วมประชุมด้วยการถูกกีดกันออกจากสภาที่สำคัญนี้สร้างความขุ่นเคืองอย่างยิ่งให้กับเหล่านักรบแอสตาเตสซึ่งพวกเขารู้สึกว่าตนควรมีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารของอิมพีเรียมที่พวกเขาได้สละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องมานับไม่ถ้วนบทบาทหลักของพวกเขามีเพียงการทำสงครามเพียงอย่างเดียวและหน้าที่ทุกอย่างในทางการทหารก็อยู่ภายใต้การดูแลของ War Master Horus หนึ่งในสมาชิกสำคัญของสภาคือบุคคลที่ผมเคยกล่าวถึงแล้วนั่นก็คือ Malcador the Sigillite แต่ Malcador นั้นหาใช่คนธรรมดาเขาคือไซเกอร์ผู้ทรงพลัง
และใช้ความสามารถนั้นเพื่อเชื่อมต่อกับห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่เมาคาดอร์เป็นผู้ช่วยที่ใกล้ชิดของ The Emperor ในช่วงสงครามรวมแผ่นดินของเทอร่าและมีเรื่องเล่าต่อว่าเขานั้นคือผู้ก่อตั้ง Administratum of Terra เพราะฉะนั้นเมาคาดอร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บริหารแต่ยังเป็นบุคคลที่สำคัญและมีบทบาทเทียบเท่ากับเหล่าไพรมาชทว่าลูกชายบางคนของ The Emperor กลับไม่เห็นด้วยที่จักรวรรดิควรอยู่ภายใต้การปกครองของข้าราชการที่เป็นมนุษย์และความไม่พอใจต่อ Council of Terra นี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นำไปสู่การกบฏในภายหลังมากกว่านั้นยังมีเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นจุดพลิกผันทำให้ไพรมาชอย่างน้อยหนึ่งคนเริ่มแปลพักจาก The Emperor และสร้างความลังเลในใจของพี่น้องคนอื่นๆนั่นก็คือการลงโทษลอก้าเป็นไพรมาชของกองทัพเวิร์ดแบเรอร์สหรือที่พวกเขามักเรียกตัวเองว่าผู้แบกรับพระวจนะซึ่งวจนะในที่นี้ก็คือคำสั่งสอนของ The Emperor แต่ Word Bearers นั้นต่างจากกองทัพอื่นๆตรงที่พวกเขามีความเชื่อที่ลึกซึ้งในตัวของ The Emperor อย่างถึงที่สุดถึงขนาดยกย่องพระองค์ให้เป็นเทพเจ้าองค์แท้จริงของมนุษยชาติลอกาและเหล่าผู้ติดตามศรัทธาในแนวคิดนี้อย่างสุดจิตสุดใจและเผยแผ่ความเชื่อเกี่ยวกับความเป็นองค์เทพของ The Emperor ไปยังทุกโลกที่พวกเขาพบในระหว่างการทำสงครามขยายอาณาจักรแต่ The Emperor นั้นได้วางนโยบายมาตั้งแต่ต้นว่าจักรวรรดิของมนุษยชาติจะต้องไม่ยึดถือศาสนาใดๆและได้ห้ามเรื่องศรัทธาหรือความเชื่อต่างๆไว้อย่างชัดเจนภายใต้กฎหมายของ Imperial Truth พระองค์มุ่งสร้างจักรวรรดิที่มีรากฐานจากเหตุผลและหลักการทางโลกเป็นหลักถึงกระนั้นคำสั่งของลอก้าและเวิร์ดแบเรอร์สในการเผยแผ่ความเชื่อนั้นก็ยังคงได้รับการยอมรับโดยไม่ถูกต่อต้านจากสภาจักรวรรดิแม้แต่ The Emperor เองก็ยังอดทนต่อการกระทำนี้อยู่ในระยะหนึ่งแต่แล้วในที่สุด Word Bearers ก็เริ่มถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษเพราะพวกเขาทำสงครามได้ล่าช้ากว่ากองทัพอื่นๆเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับการพิชิตและขยายอาณาจักรของ Legions อื่นๆที่รวดเร็วกว่ามากๆและเมื่อ Imperial Council เกิดความสงสัยว่าทำไมกองทัพ Word Bearers ถึงล่าช้าในการขยายอาณาเขตทาง Imperium จึงได้มีการส่งกองเรือสำรวจเพื่อไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้และเมื่อพวกเขามาถึงดวงดาวที่ Word Bearers ได้พิชิตคำตอบที่พวกเขาได้รับกลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเหล่าผู้บัญชาการของกองเรือต้องผงะเมื่อพบว่า Word Bearers ไม่ได้ใช้เวลาขยายอาณาเขตอย่างที่ควรจะเป็นแต่กลับใช้เวลายาวนานไปกับการปลูกฝังศรัทธาพวกเขาชักนำผู้คนให้เชื่อว่า The Emperor นั้นคือเทพเจ้าองค์แท้จริงของมนุษยชาติการเผยแพร่ความเชื่อในรูปแบบนี้ขัดต่อหลักการของ Imperial Truth ซึ่งได้ห้ามมีการบูชาและการคงอยู่ของศาสนาต่างๆอย่างเด็ดขาดสำหรับ The Emperor แล้วกฎของจักรวรรดิคือการยึดมั่นในเหตุผลและความเป็นโลกาวิสัยไม่ใช่การบูชาเทพเจ้าอย่างไรก็ตามลอกาและ Word Bearers นั้นกลับเชื่ออย่างลึกซึ้งว่า The Emperor คือเทพเจ้าองค์เดียวพวกเขาได้เผยแพร่ความเชื่อนี้ไปยังดวงดาวที่พวกเขาพิชิตได้แต่วิธีการของพวกเขากลับใช้เวลามากเกินไปในการเปลี่ยนใจประชากรให้ศรัทธาต่อจักรวรรดิซึ่งทำให้การยึดครองและขยายอาณาจักรล่าช้ากว่ากองทัพอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด
และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวกลับเลวร้ายมากขึ้นไปอีกนั่นก็คือกองทัพเวิร์ดแบเรอร์สนั้นใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมโดยการบังคับให้ผู้คนต้องละทิ้งความเชื่อเดิมของพวกเขาและบังคับให้ยอมรับ The Emperor เป็นเทพเจ้าไม่เช่นนั้นจะถูกประหารชีวิตการกระทำมันป่าเถื่อนนี้ทำให้เกิดการนองเลือดเป็นอย่างมากและเป็นที่มาของความโกรธเกรี้ยวของ The Emperor The Emperor นั้นโกรธเป็นอย่างมากเมื่อได้ทราบว่าลอกาและกองทัพของเขากำลังใช้ชื่อของพระองค์เพื่อเผยแพร่ศรัทธาที่พระองค์เองได้ห้ามไว้ The Emperor ไม่ต้องการให้ใครมองว่าพระองค์เป็นเทพเจ้าเพราะพระองค์นั้นได้เห็นมากับตาแล้วว่าความคลั่งไคล้ในศาสนาได้นำมาซึ่งการทำลายล้างเพียงใดในระยะเวลาหลายพันปีตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและการกระทำของลอกานี้ไม่เพียงแต่ละเมิดกฎหลักของ Imperial Truth แต่ยังทำให้เสียเวลาและทรัพยากรไปอย่างมากมายทุกดาวเคราะห์ที่ Word Bearers ได้เผยแผ่ศรัทธาต้องถูกชำระล้างใหม่ทั้งหมดเพื่อขจัดความเชื่อผิดกฎหมายและสร้างความเป็นเอกภาพของจักรวรรดิกระบวนการนี้เต็มไปด้วยความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพยากรจนกลายเป็นบทเรียนนั้นขมขื่นสำหรับจักรวรรดิอีกครั้งหนึ่งและเพื่อที่จะรับมือกับการกระทำที่ไม่อาจให้อภัยเหล่านี้ The Emperor ได้ตัดสินใจลงโทษไพรมาชลอกาอย่างเปิดเผยการทำให้ไพรมาชต้องอับอายในที่สาธารณะต่อหน้า Space Marine Legions ของเขาเองรวมถึงเหล่ามนุษย์ธรรมดาที่ถูกจับกุมเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ Imperium การกระทำนี้สร้างบาดแผลลึกลงไปในจิตใจของลอกาอย่างไม่อาจเยียวยาได้ในการเผชิญหน้าครั้งนั้นความศรัทธาที่ลอกายึดมั่นมาตลอดถูกฉีกทิ้งต่อหน้าสาธารณชนโดย The Emperor และคำสั่งให้ชำระล้างดวงดาวทุกดวงที่ Word Bearers นั้นเคยพิชิตมาก็ถูกประกาศอย่างไม่มีความปราณีความเจ็บปวดที่ลอกาต้องแบกรับนั้นเกินกว่าจะบรรยายได้ไม่เพียงแต่ศรัทธาที่เขาสร้างขึ้นมากับมือจะถูกทำลายลงแต่ทุกความพยายามและเวลาหลายปีที่พวกเขานั้นทุ่มเทไปกลับสูญเปล่าความทุกข์ทรมานนี้เกินกว่าที่เหล่า Word Bearers นั้นจะทนรับได้กล่าวกันว่า The Emperor เองไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายลอกาและกองทัพ Word Bearers ของพระองค์พระองค์นั้นไม่ใช่ผู้ที่กระทำการโหดเหี้ยมเพียงเพื่อความสะใจพระองค์เพียงแค่ต้องการพาพวกเขากลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องและเพื่อให้พวกเขากลายเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพสำหรับ Imperium และมนุษยชาติอีกครั้งเพื่อกำจัดความเสื่อมทรามนี้ The Emperor จึงหันไปพึ่ง Ultra Marines ที่นำโดยโลโบเต้ กาลิมานผู้มีชื่อเสียงในด้านยุทธวิธีที่เป็นเลิศและความจงรักภักดีที่ไม่เคยสั่นคลอนต่อ The Emperor Ultra Marines นั้นถูกมองว่าเป็นภาพสะท้อนและเงามืดของ Word Bearers ในหลายแง่มุมทั้งคล้ายคลึงกันในหลายด้านและแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในอีกหลายประการกาลิมานและกองทัพของเขาจึงกลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของสิ่งที่ Word Bearers นั้นสามารถเป็นได้หากพวกเขายังคงยึดมั่นในพันธกิจของ Imperium The Emperor ทรงสั่งการให้กองกำลังพิเศษซึ่งประกอบด้วยเหล่า Ultra Marines หน่วยองครักษ์ส่วนพระองค์อย่าง Adeptus Custodes และ Malcador the Sigillite ผู้สำเร็จราชการแห่ง Imperial Council เข้าร่วมภารกิจสำคัญครั้งนี้ด้วยภารกิจของพวกเขาทั้งหมดคืออะไรคือทำลายล้างเมืองหลวงของดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าเคอร์จนราบเป็นหน้ากลองดาวเคราะห์ดวงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อ Word Bearers โดยเฉพาะเมืองหลวงที่มีชื่อว่าโมนาเคียซึ่งพวกเขานั้นยกย่องว่าเป็นนครที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากประชากรของเมืองนี้
มีความศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้าทั้งเมืองนั้นเต็มไปด้วยวิหารและอนุสรณ์สถานที่อุทิศแด่การบูชาThe Emperor ในฐานะเทพเจ้าของมนุษยชาติภายหลังจากที่มีการอพยพประชาชนจำนวนมากออกจากเมืองชั่วคราวผู้คนทั้งหลายต่างตกตะลึงและงุนงงไม่เข้าใจว่าพวกเขานั้นได้ทำผิดอะไรเหล่าประชาชนต่างส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยัง Word Bearers ผู้ซึ่งประชาชนทั้งหลายมองว่าเป็นทูตสวรรค์ของพวกเขา Ultra Marines ยังคงปฏิบัติภารกิจของพวกเขาต่อไปโดยโจมตีทำลายโมนาเคียจากทางอวกาศเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของ Word Bearers ณ เวลานี้ถูกเผาจนกลายเป็นเท่าฐานและเมื่อกองทัพ Word Bearers เดินทางมาถึงเพื่อตอบรับสัญญาณขอความช่วยเหลือของดาวเคราะห์พวกเขากลับพบว่ากองเรือของ Ultra Marines กำลังโคจรอยู่เหนือพื้นผิวดาวหลังจากนั้น Primus Lorca ได้รับคำสั่งให้นำกองกำลัง Word Bearers ทั้งหมดลงมายังพื้นผิวดาว Space Marine กว่า 100,000 นายถูกสั่งให้ยืนมองเศษซากที่ยังคุกรุ่นของโมนาเกียเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ณที่นั่น The Emperor ยืนรอพวกเขาอยู่ The Emperor บังคับให้เหล่า Word Bearers ทุกคนรวมถึงลอก้านั้นต้องคุกเข่าลงท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองที่พวกเขาเคยยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและการอุทิศตนเพื่อจักรวรรดิท่ามกลางขี้เถ้าแห่งความเชื่อที่พวกเขานั้นสร้างขึ้น The Emperor นั้นได้กล่าวกับพวกเขาอย่างชัดเจนและไร้ความปราณีว่า Word Bearers นั้นล้มเหลวในหน้าที่ความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเพียงการสูญเปล่าและศรัทธาที่พวกเขายึดถือนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ The Emperor ยังได้พูดต่อว่าตัวพระองค์นั้นไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่เทวทูตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นและพระองค์จะไม่มีวันยอมให้ความเชื่อเช่นนี้มีอยู่ในจักรวรรดิของพระองค์ความศรัทธาที่พวกเขาสร้างขึ้นต้องถูกลบล้างให้หมดสิ้นเมื่อ The Emperor และกองกำลังทั้งหมดได้เดินทางจากไปณเศษซากของเมืองโมนาเกียเหลือทิ้งไว้เพียงไพรมาชที่ถูกทำให้อับอายและกองทัพที่ต้องก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้ลอกาถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพจิตใจที่แตกสลายความภูมิใจและศรัทธาของเขาถูกทำลายลงจนหมดสิ้นการทำลายล้างเมืองโมนาเกียกลายเป็นแผลลึกเกินกว่าที่เหล่า Word Bearers นั้นจะรับมือได้หากไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งที่ฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเขาบางทีพวกเขานั้นอาจตกอยู่ในความบ้าคลั่งหรือแม้แต่ฆ่าตัวตายหมู่เพราะความสิ้นหวังที่ท่วมท้นตัวไพรมาชลอก้าเองก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความโศกเศร้าอย่างหนักความเจ็บปวดและความคับแค้นใจที่ถูกเก็บกดนั้นเริ่มก่อตัวและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อวันคืนผ่านไปจากสัปดาห์กลายเป็นเดือนความอัปยศที่ถูกกระทำต่อหน้าเหล่า Space Marine ของเขาและการสูญเสียศรัทธาที่พวกเขาเคยยึดถือทำให้ลอก้าครุ่นคิดถึงการทรยศที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของจักรวรรดิไปตลอดกาลและทำไมเหตุการณ์ในครั้งนี้ถึงมีความสำคัญนักเพราะในอีกหลายปีข้างหน้าจะมีผู้กล่าวว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังในจักรวรรดิเริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในวันนี้การลงโทษและการทำให้อับอายที่เกิดขึ้นณที่นี้จะถูกจดจำว่าเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองขนาดมหึมาในจักรวาลการล่มสลายของ Word Bearers เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่จะตามมาพวกเขาถูกทิ้งให้อยู่ในความบอบช้ำจากเหตุการณ์บนดาวเคอร์และการเหยียดหยามที่ทำลายศรัทธาและอุดมการณ์ของพวกเขาเหตุการณ์นี้
ไม่เพียงแค่ทำลายกองทัพแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการแตกแยกที่ไม่อาจหวนคืนได้ชะตากรรมของ Word Bearers ในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงและความโกลาหลแต่สิ่งที่เป็นที่รู้กันคือพวกเขาหายตัวไปจากสายตาของอิมพีเรียมในช่วงหนึ่งราวกับถูกพัดหายไปในพายุแห่งความสับสนความผิดหวังและความโกรธแค้น The Emperor เคยหวังว่าการลงโทษพวกเขาจะทำให้พวกเขากลับมายึดมั่นใน Imperial Truth ได้อีกครั้งแต่ความหวังนั้นกลับผิดพลาดอย่างร้ายแรงพระองค์ประเมินความเครียดแค้นของพวกเขาต่ำเกินไปแทนที่จะกลับมายอมรับเส้นทางที่ถูกต้อง Word Bearers กลับเลือกทางที่จะถอยห่างออกไปพวกเขาร่อนเร่ไปทั่วกาแล็กซีราวกับกำลังค้นหาแล้วรอคอยแสงสว่างที่จะนำทางพวกเขาอีกครั้งดูเหมือนว่าการล่มสลายทางจิตใจของลอกาจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่โมนาเกียขณะที่เขาจมอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังพลังอันมืดมิดจากวอร์ปก็เริ่มเข้ามาหาเขาเสนอสิ่งที่ The Emperor ปฏิเสธพลังแห่งความศรัทธาที่แท้จริงให้เขานั้นได้บูชาอีกครั้งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเสียงที่แนะนำลอก้านั้นมาจากผู้ใดมีความเป็นไปได้แต่ก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นเสียงเหล่านั้นอาจมาจากผู้ที่ใกล้ชิดกับลอก้ามากที่สุดหนึ่งในนั้นอาจเป็นเอเรบัสมหาปุโรหิตแห่ง Word Bearers ผู้ที่อาจเป็นคนแรกที่ถูกชักนำเข้าสู่ความมืดแล้วเริ่มต้นการแพร่ขยายความชั่วร้ายไปสู่กองทัพสิ่งที่แน่นอนก็คือเมื่อ Word Bearers ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อกลับมาร่วมภารกิจ The Great Crusade อีกครั้งพวกเขานั้นดูเหมือนจะกลับมามีสมาธิและมุ่งมั่นตามที่ The Emperor หวังไว้แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาไม่ได้รับใช้ The Emperor หรือมนุษยชาติอีกต่อไปแล้วเพราะแท้ที่จริงแล้ว Word Bearers นั้นได้กลายเป็นกองทัพ Space Marine Legion แรกที่ตกอยู่ภายใต้ความมืดของ Chaos สงครามระหว่างมนุษยชาติกับ Chaos นั้นยังไม่ปะทุขึ้นในทันทีแต่ความทรยศนั้นได้เริ่มแทรกซึมไปยังหน่วยรบต่างๆอย่างช้าๆและไม่อาจหยุดยั้งได้เมื่อความมืดได้ครอบงำจนถึงจุดสูงสุดผู้ที่นำความหายนะมาสู่อิมพีเรียมก็คือฮอรัส ลูเปอร์คอลลูกชายคนโปรดของ The Emperor และวอร์มาสเตอร์ผู้ทรงพลังการทรยศที่แท้จริงนั้นจะเริ่มต้นขึ้นบนดาวเคราะห์เล็กๆที่มีชื่อว่าดาวินดาวดวงนี้เคยถูกยึดครองและผนวกเข้ากับจักรวรรดิโดยฮอรัสและกองทัพลูน่าวูฟของเขาเมื่อ60 ปีก่อนหน้านั้นอย่างง่ายดายนักรบบนดาวดาวินรู้ตัวอย่างรวดเร็วว่าพวกเขาไม่อาจต่อกรกับอำนาจของอิมพีเรียมได้จึงเลือกที่จะยอมจำนนต่ออำนาจของอิมพีเรียมฮอรัสนั้นประทับใจในความเป็นสัจจานิยมความมีเกียรติและความแข็งแกร่งของพวกเขาระหว่างที่เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นกองทัพลูน่าวูฟได้นำแนวคิด Warrior Lodge กลับมาด้วยนี่คือกลุ่มพาราดอนภาพของเหล่าพี่น้องระดับสูงในกองทัพที่แบ่งปันความรู้และความคิดเห็นกันอย่างเปิดเผยโดยไม่คำนึงถึงยศหรือตำแหน่งอย่างไรก็ตามแนวคิดเรื่อง Lodge Guild หรือ Clans ภายในกองทัพของ Imperium จะถูก The Emperor สั่งห้ามอย่างเด็ดขาดด้วยพระองค์นั้นทรงเชื่อว่ามันอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างและการกบฏภายในซึ่งในที่สุดก็คงไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะกลายเป็นปัญหาตามมาแต่ตัวฮอรัสนั้นกลับเชื่อว่าตนเองเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีกว่าพระบิดาในขณะเดียวกันนั้นเอเรบัสมหาปุโรหิตคนแรกของ Word Bearers ซึ่งในตอนนี้ได้ตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของ Chaos อย่างสมบูรณ์ได้เริ่มแผนการทรยศของเขาเอเรบัส
ได้ส่งข่าวลวงให้แก่ลูน่าวูฟว่าคอมมานเดอร์เทมบาผู้ว่าการของดาวินและกองกำลังของเขาได้ก่อกบฏกองกำลังทั้งหมดนั้นได้ตั้งมั่นอยู่ในป้อมปราการบนดวงจันทร์ของดาวินและทั้งหมดนั้นก็เป็นไปตามแผนหลังจากลูน่าวูฟได้ทราบข่าวนี้ฮอรัสนำกองกำลังจู่โจมเข้าตีดวงจันทร์ของดาวินโดยเป้าหมายในการปราบปรามและจับกลุ่มคอมมานเดอร์เทมบาด้วยตนเองแต่เมื่อพวกเขามาถึงพื้นผิวของดวงจันทร์กองกำลังของลูน่าวูฟต้องเผชิญกับภาพที่น่าสยดสยองซากศพที่เน่าเปื่อยและถูกชุบชีวิตขึ้นใหม่ของเหล่าทหารในกองทัพของเทมบาพวกเขาตกเป็นเหยื่อของโรคร้ายที่เรียกว่าเนอร์เกิลรอตซึ่งบิดเบือนร่างกายให้กลายเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไปฮอรัสเผชิญหน้ากับเทมบาที่ถูกบิดเบือนไปจนไม่เหลือเขาเดิมและสามารถสังหารเขาด้วยมือของตนเองแต่ก่อนที่เทมบาจะสิ้นใจเขากลับสามารถโจมตีฮอรัสได้ด้วยอาวุธขั้นสูงที่มีชื่อว่าอนาเทมอ้างอิงเนื้อหาจากวิดีโอที่แล้วอนาเทมคือดาบที่มีเทคโนโลยีล้ำยุคซึ่งถูกขโมยไปเมื่อหลายทศวรรษก่อนโดยบุคคลลึกลับที่คาดว่าจะเป็นเอเรบัสจากกลุ่มมนุษย์ที่รู้จักกันในชื่อ Interex อาวุธชิ้นนี้ดูเหมือนจะมีสติปัญญาในตัวเองเนื่องจาก Interex อ้างว่าอาวุธนี้สามารถตั้งค่าให้รู้จักเป้าหมายเฉพาะบุคคลได้ทำให้มันสามารถสร้างบาดแผลร้ายแรงแก่เป้าหมายนั้นได้โดยตรงแม้ว่า Interex จะไม่รู้วิธีการสร้างอาวุธเหล่านี้แต่พวกเขาได้ยึดมันมาจากเผ่าพันธุ์ซีนอสที่เรียกว่าคายบรัชความสามารถของอนาเทมในการทำร้ายฮอรัสจึงไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีธรรมดาแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่มืดมนและร้ายกาจมากกว่านั้นนั่นก็คือการล่มสลายของวอลมาสเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ของดาวินนั้นจะมีเอเรบัสเป็นผู้วางแผนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดและสิ่งที่อาจจะยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเอเรบัสอาจถูกเคออสชักนำมาตั้งนานแล้วแม้แต่ก่อนที่จะขโมยอนาเทมมาจาก Interex เมื่อหลายปีก่อนหรือแม้แต่การที่คอมมานเดอร์เทมบาถูกครอบงำโดยเคออสเรื่องราวทั้งหมดนั้นหาใช่เหตุบังเอิญซึ่งเทมบานั้นถูกกล่าวให้เอ่ยนามฮอรัสรูเปอร์คอลต่อหน้าดาบอนาเทมนั่นหมายความว่าเมื่อดาบเล่มนี้โจมตีฮอรัสมันจะทำให้เกิดบาดแผลที่แม้แต่พลังการรักษาอันเหนือมนุษย์ของเขาก็ไม่อาจฟื้นฟูกลับมาได้ผลกระทบของอนาเทมนั้นยังส่งผลต่อบาดแผลของฮอรัสมาอย่างยาวนานฮอรัสถูกนำกลับไปยังยานเวนฟูลสปิริตเพื่อทำการรักษาแต่เหล่าอโพเทแครีสทั้งหลายก็ต้องยอมรับด้วยความสิ้นหวังว่าบาดแผลนี้ไม่สามารถรักษาได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเหล่าขุนพลใกล้ชิดของฮอรัสก็ได้จมลงสู่ความสิ้นหวังและก็อีกเช่นเคยเอเรบัสอีกแล้วเอเรบัสนั้นเป็นผู้รับประกันว่าเขานั้นมีวิธีที่จะรักษาวอลมาสเตอร์ผ่านพิธีกรรมทางจิตวิญญาณอันแสนพิเศษสิ่งนี้ทำให้เหล่าขุนพลของฮอรัสมีความหวังจึงตัดสินใจนำตัวเขาไปยังเซอร์เพนลอดจ์บนดาวดาวินอีกครั้งแล้วเราก็ไม่ต้องมาเดากันเลยแน่นอนว่านี่คือส่วนหนึ่งของแผนการร้ายที่เอเรบัสได้วางเอาไว้ในระหว่างการทำพิธีนี้จิตวิญญาณของฮอรัสถูกนำพาเข้าสู่มิติวอร์ปโดยที่เอเรบัสนั้นปลอมตัวเป็นแฮสเตอร์ซิจินัสกัปตันแห่งโฟร์ธคอมพานีซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดของฮอรัสในสภาวะที่อยู่ในโลกแห่งจิตวิญญาณนี้ฮอรัสนั้นได้เห็นนิมิตอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับอนาคต
ที่รอเขาอยู่ข้างหน้าแต่น่าเศร้าที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นคือผลลัพธ์จากการกระทำของเขาเองนิมิตนั้นแสดงให้ฮอรัสเห็นถึงจักรวรรดิที่กลายเป็นระบอบที่กดขี่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความเชื่อที่งมงายเดียมเพอเรอร์และไพรมาชที่จงรักภักดีบางคนถูกบูชาเป็นเทพเจ้าโดยมวลชนผู้คลั่งไคล้และไม่รู้ประสีประสาและในเวลานี้ก็มีผู้ที่รับบทผู้ประสบภัยร่วมเข้ามานั่นก็คือเหล่าเคออสกอดได้ออกมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ที่ถูกกดขี่โดยพลังจิตอันแข็งแกร่งของ The Emperor ซึ่งได้ปราบปรามพวกมันมาหลายยุคหลายสมัยและพวกมันยังอ้างต่อว่าไม่เคยมีความตั้งใจที่จะครอบงำเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงเลยและนี่คือการบิดเบือนที่ชาญฉลาดของเคออสที่หวังจะดึงฮอรัสให้หันหลังให้กับ The Emperor โดยทำให้เขาเชื่อว่าเขานั้นคือผู้กอบกู้มนุษยชาติจากเงื้อมมือของระบอบอิมพีเรียมที่กดขี่ฮอรัสผู้ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เริ่มรู้สึกอิจฉาและขุ่นเคืองต่อ The Emperor จากการที่เขามองว่าตนถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมลูน่าวูฟได้กลายเป็นหนึ่งในหลายๆกองทัพแอสตาเตสที่หวาดกลัวต่อแนวคิดของสันติภาพที่กำลังจะมาถึงในอนาคตซึ่งจะทำให้ทุกสิ่งที่พวกเขาต่อสู้มาอย่างยากลำบากต้องถูกมอบให้กับมนุษย์ธรรมดาที่อ่อนแอในขณะที่กองทัพของพวกเขาจะถูกลดบทบาทให้เป็นเพียงผู้รักษาความสงบอย่างไร้เป้าหมายแต่ทว่านี่คือสิ่งที่ The Emperor ปรารถนาเสมอมาเพราะเหล่าแอสตาเตสนั้นไม่ใช่เครื่องมือเพื่อกดขี่มนุษยชาติแต่เป็นอาวุธเพื่อช่วยกอบกู้และฟื้นฟูอำนาจของมนุษยชาติให้กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามฮอรัสที่อยู่ในสภาพอ่อนแอและเต็มไปด้วยความขมขื่นจากการถูกทำให้รู้สึกด้อยค่ากลับกลายเป็นผู้ที่ง่ายต่อการชักจูงให้หลงเชื่อคำทำนายที่บิดเบือนและการเข้าใจผิดจากเหล่าเคออสกอดแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่เอเรบัสไม่ได้คาดคิดเอาไว้นั่นคือแมกนัสเดอะเรดน้องชายของฮอรัสและไพรมาชของเหล่าเตาซันกองทัพที่โอบรับการใช้พลังจิตและเวทมนต์จากมิติวอร์ปอย่างกว้างขวางแม้จะเป็นสิ่งต้องห้ามในอิมพีเรียมแต่แมกนัสนั้นยังคงศึกษาและฝึกฝนการควบคุมพลังลี้ลับและเวทมนต์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในมิติวอร์ปแมกนัสได้มองเห็นถึงภัยอันตรายที่คืบคลานเข้าหาพี่ชายของเขาและได้พยายามเตือนฮอรัสผ่านพลังจิตอันลึกล้ำแต่ความพยายามนี้จะกลายเป็นการจุดชนวนที่จะนำไปสู่การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่หรือจะเป็นเพียงเสียงที่ถูกกลบด้วยการชักจูงอันชั่วร้ายจากเคออสเรื่องนี้นั้นยังคงเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนภายในนิมิตของฮอรัสร่างมหึมาของแมกนัสเดอะเรดได้ปรากฏขึ้นโดยตาเพียงข้างเดียวของเขาส่องประกายราวกับเปลวเพลิงแมกนัสพยายามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเอเรบัสและพยายามขอร้องฮอรัสอย่างสิ้นหวังไม่ให้หลงกลไปในกับดักของเคออสแต่ความพยายามของเขานั้นก็ไร้ประโยชน์ฮอรัสได้ตัดสินใจไปแล้วว่าหากมีผู้ใดที่สมควรได้รับการบูชาในฐานะเทพเจ้าก็คงต้องเป็นตัวของฮอรัสเองเท่านั้นและในที่สุดเหล่าปีศาจจากมิติวอร์ปผู้มีพลังราวกับเทพเจ้าก็ได้ทำให้บาดแผลของฮอรัสนั้นหายดีและในระหว่างการรักษานั้นพวกเขาได้ทำข้อตกลงร่วมกันเคออสกอสเสนออำนาจอันมหาศาลและการครอบครองจักรวาลมนุษย์ให้กับฮอรัสโดยมีข้อแลกเปลี่ยนฮอรัสนั้น
จะต้องนำพา The Emperor มาสู่เงื้อมมือของพวกเขาเนื่องจากพวก Chaos God หวาดกลัวต่อการมีอยู่ของ The Emperor อย่างที่สุดเพราะพวกมันรู้ดีว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่มีพลังมากพอจะทำลายล้างพวกมันได้แม้ว่าฮอรัสจะเป็นผู้นำทัพที่มีทักษะทางการทหารอย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดแต่ความอัจฉริยะที่แท้จริงของเขาคือความสามารถในการชักใยผู้คนนี่เป็นสิ่งที่พี่น้องของเขาหลายคนสังเกตเห็นโดยเฉพาะโลโกดอนแห่ง Imperial Fist ครั้งหนึ่งนั้นโลโกดอนได้เคยพูดคุยกับกาวีโลเคนกัปตันของลูน่าวูฟและสมาชิกของมูดิวอลโลเคนนั้นคือหนึ่งในผู้ใกล้ชิดฮอรัสมากที่สุดดอนนั้นเคยกล่าวกับโลเคนว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าฮอรัสให้เจ้าทำอะไรเมื่อเช้านี้ฮอรัสนั้นกำลังสร้างภาพลักษณ์ของตนเองในฐานะผู้สร้างสันติเพราะนั่นเป็นสิ่งที่โลกทั้งหลายในจักรวรรดิชื่นชมแต่เหตุการณ์เมื่อเช้านี้เขาเพียงต้องการให้มีคนอื่นเสนอนั่นก็คือเจ้าโลเคนให้ใช้กองทัพเพื่อก่อสงครามแทนที่จะออกปากด้วยตนเองความสามารถในการชักจูงจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้เพราะการที่ Chaos God จะสามารถล่อลวงมนุษย์สัก 2-3 คนหรือแม้แต่ไพรมาร์ช1 คนยังเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่การชักจูงให้ทั้งกองทัพ Legions และเหล่าไพรมาร์ชคนอื่นๆหันหลังให้กับ The Emperor นั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเหล่ากองทัพที่มีจิตใจเข้มแข็งที่สุดและจงรักภักดีต่อ The Emperor ให้ตกอยู่ภายใต้ Chaos แต่ฮอรัสนั้นมีวิธีการที่ชาญฉลาดเขาไม่ได้ประกาศตัวเป็นผู้รับใช้ Chaos อย่างชัดเจนและก็ไม่ยอมรับวิถีอันมืดมนของพวกมันในทันทีเช่นกันตัวฮอรัสนั้นยังคงเล่นบทบาทของผู้นำผู้รักสันติในขณะที่ค่อยๆหันเหผู้ติดตามของเขาเข้าสู่ความมืดมิดโดยที่พวกเขาเองนั้นไม่ทันจะรู้ตัวทุกอย่างนั้นยังคงดำเนินไปตามเกมแห่งความลับและการหลอกลวงฮอรัสยังคงเล่นหมากอย่างชาญฉลาดเขาเริ่มนำแนวคิดของมูเดโวซึ่งเคยใช้ในลูน่าวูฟมาปรับใช้ในกองทัพอื่นๆแนวคิดนี้เปิดโอกาสให้เหล่านายทหารรวมกลุ่มกันอย่างลับๆเพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่พอใจและการกบฏผมขอเวลาสักครู่ในการอธิบายคำว่า Mournival ใน Warhammer 40K นะครับรากศัพท์ของเขาถ้าเทียบกับในเกมไพ่นะครับมันก็คือการมีไพ่4 ใบเช่น 4 Ace 4 King 4 Queen หรือ4 Jack ซึ่งคำนี้จะเป็นคำที่ใช้ในการเล่นเกมไพ่เก่าๆเช่นเกมกรีกนะครับส่วนอีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือการรวมกลุ่มของ4 สิ่งครับใช้เพื่ออธิบายกลุ่มของสิ่งของหรือบุคคลที่มีจำนวน4 คนครับทีนี้ในจักรวาล Warhammer 40K นั้นโดยเฉพาะในช่วง Horus Heresy คำว่า Mournival มีความหมายเฉพาะและสำคัญอย่างมากในเรื่องราวของ Legion Astartes ครับ Mournival นั้นเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นสำหรับกลุ่มที่ปรึกษาพิเศษของ Horus Lupercal ผู้นำของ Luna Wolf Legion ซึ่งต่อมาในภายหลังนั้นจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Son of Horus ในช่วง Horus Heresy นั้นกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย Space Marine 4 คนที่ทำหน้าที่เป็นทั้งที่ปรึกษาและผู้บังคับบัญชาเพื่อช่วยฮอรัสตัดสินใจในเรื่องยุทธศาสตร์และการปกครองในช่วงสงครามคุณสมบัติและหน้าที่ของเหล่า Mournival นะครับจะประกอบด้วย Space Marine ที่มีความสามารถแต่ละคนใน Mournival นั้นจะถูกคัดเลือกเพราะพวกเขาไม่เพียงแต่เก่งในสนามรบแต่ยังมีความเฉียบแหลมในการตัดสินใจและมีความจงรักภักดีอย่างมากต่อฮอรัสสมาชิกของ Mournival นั้นจะเป็นเสียงแห่งเหตุผลและการวิจารณ์สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผยแม้แต่ในกรณีที่ต้องคัดค้านฮอรัสเองบทบาทของพวกเขาค
คือช่วยให้ฮอรัสเห็นมุมมองที่แตกต่างในการวางแผนและการตัดสินใจมากขึ้นครับซึ่งโมเนวอลนั้นจะประกอบด้วยสมาชิก4คนเสมอครับซึ่งกลุ่มโมเนวอลของฮอรัสนั้นมี4คนดังนี้ครับคนแรกอิเซเคียล อบาดอนเป็นสมาชิกที่จงรักภักดีและกล้าหาญมากที่สุดเขาเป็นทั้งผู้นำในสนามรบและเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งของฮอรัสคนที่2กาลวีโลเคนเป็นตัวแทนของความยุติธรรมและศีลธรรมที่สูงเขามักคัดค้านฮอรัสเมื่อการตัดสินใจของฮอรัสนั้นอาจนำไปสู่ความชั่วร้ายคนที่3ทาริก ทอร์กาดอนเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีอารมณ์ขันมักจะเป็นเสียงที่ช่วยลดความตึงเครียดของกลุ่มครับและคนสุดท้ายฮอรัส เอ็กซิมันหรือ AKA Little Horus เป็นคนที่เหมือนกับฮอรัสในหลายๆด้านทั้งความคิดวิธีการปกครองแต่ยังคงไว้ซึ่งมุมมองที่แตกต่างสรุปนะครับโมดิฟอลในบริบทของ Warhammer 40K จึงไม่ได้เป็นแค่กลุ่มที่ปรึกษาทางการทหารธรรมดาแต่เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการชี้นำทิศทางของฮอรัสและลูน่าวูฟซึ่งสุดท้ายแล้วการแตกสลายของกลุ่มนี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ฮอรัสเสียทิศทางและนำไปสู่การทรยศต่อจักรวรรดิด้วยหลังจากนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อนะครับฮอรัสนั้นยังอาศัยความรู้สึกด้านลบที่คุกรุ่นอยู่ในใจของเหล่าไพรมาร์ชบางคนและความสิ้นหวังที่แตกสลายของกองทัพต่างๆเพื่อเสริมสร้างฐานอำนาจของเขาลอกาและเวิร์ดแบเรอร์สได้หันเข้าสู่เส้นทางแห่งเคออสหลังจากถูกดีเอ็มเพอเรอร์ทำให้อับอายอย่างย่อยยับมากกว่านั้นฮอรัสยังเริ่มดึงกองทัพแอสตาเตสทหารแห่งจักรวรรดิและแม้แต่กองทัพไททันลีเจียนแห่งดาวอังคารเพื่อเข้ามาสนับสนุนเขาโดยชูแนวคิดที่ว่า The Emperor แม้จะทรงพลังเพียงใดก็ไม่สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูจากมวลมนุษย์โดยปราศจากข้อกังขาและในเวลาหลังจากนั้นลีเจียนต่างๆก็เริ่มเข้าร่วมกับฝ่ายทรยศโดยเริ่มจากอังกรอนและเวิลด์อีเตอร์สมอทาเรียนจากเดธการ์ดและฟูกริมจาก Emperor's Children ทั้งหมดนี้เป็นไพรมาร์ชและลีเจียนกลุ่มแรกที่เข้าร่วมกับฮอรัสและหลังจากนั้นจะตามมาด้วย Iron Warriors Night Lords Alpha Legion และสุดท้ายนั่นก็คือ Thousand Suns เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเหล่าไพรมาร์ชนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่จักรวรรดิและมวลมนุษย์เคยเชื่อแม้ว่าพวกเขาจะมีทั้งพละกำลังและสติปัญญาเหนือมนุษย์แต่พวกเขาก็ยังคงมีทั้งคุณธรรมและข้อบกพร่องของมนุษย์เช่นกันทั้งอัตตาความโลภความอิจฉาความหยิ่งพยองความโกรธแค้นและอีกมากมายเหล่านักรบผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้กอบกู้มนุษยชาติได้กลับกลายเป็นผู้ที่อาจทำลายทุกสิ่งที่เคยกอบกู้มาในบรรดาลีเจียนส์ที่แปลผักทั้งหมดเรื่องราวของเตาซันซันนั้นเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมที่ลึกซึ้งไพรมาร์ชของพวกเขาแมกนัสเดอะเรดพวกคุณอาจจะยังจำได้ว่าเขานั้นเคยพยายามเตือนฮอรัสไม่ตกลงสู่เส้นทางแห่งความมืดขณะที่ฮอรัสยังอยู่ในสภาวะจิตวิญญาณในมิติวอร์ปบนดาวดาวินแม้ว่าแมกนัสจะมีเจตนาที่ดีต่ออิมพีเรียมแต่แมกนัสและกองทัพเตาซันก็เริ่มใช้พลังจิตและเวทมนต์จากมิติวอร์ปเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนและการปฏิบัติประจำวันของพวกเขาอย่างไรก็ตามการใช้พลังเหล่านี้ถูกห้ามโดยThe Emperorอย่างเด็ดขาดพระองค์นั้นทรงระแวดระวังในการใช้พลังจิตอย่างมากโดยอนุญาตให้ใช้เฉพาะในกรอบที่ควบคุมได้เท่านั้นเนื่องจากพระองค์ทราบดีถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในมิติวอร์ปThe Emperorหวังจะปกป้องอิมพีเรียม
จากการตกเป็นเหยื่อของพลังที่ไม่อาจคาดเดาได้ทว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่เตาซันนั้นเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่ละเมิดกฎหมายของอิมพีเรียมทั้งที่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งความไม่พอใจจากดีเอ็มเพอเรอร์แต่ดูเหมือนว่าพวกเขามีความสามารถโดยธรรมชาติในด้านนี้และเช่นเดียวกับหลายๆสิ่งเหตุการณ์หลายอย่างมักเริ่มต้นจากเล็กน้อยก่อนที่จะขยายวงกว้างขึ้นและเมื่อเวลาผ่านไป Legions และ Chapter หลายแห่งเริ่มใช้ไซเกอร์ที่ได้รับอนุญาตในสาขา Liberius แต่ในยุคแรกๆนั้นยังไม่มีการควบคุมหรือคำสั่งที่ชัดเจนดังนั้นในช่วงเวลานี้เตาซันจึงถูกมองว่าเป็นผู้บุกเบิกแต่ก็เป็นผู้ฝ่าฝืนกฎไปพร้อมๆกันการกระทำของพวกเขาจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกเขาถูกประณามจากอิมพีเรียมผลที่ตามมาในการดึงพลังจากมิติวอร์ปอย่างไม่ถูกต้องคือเหล่า Space Marine แห่งเตาซันหลายคนต้องทนทุกข์ทรมานร่างกายของพวกเขาค่อยๆเสื่อมสลายลงเมื่อพวกเขาถูกกลืนกินโดยพลังแห่งมิติวอร์ปซึ่งพวกเขานั้นไม่สามารถควบคุมหรือหยุดยั้งมันได้และด้วยความเชี่ยวชาญและการฝึกฝนนี้เองเป็นเหตุผลที่แมกนัสเดอะเรดสามารถเข้าสู่มิติวอร์ปและมองเห็นฮอรัสในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเขาได้และหลังจากเหตุการณ์นั้นแมกนัสก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและสิ้นหวังแต่แทนที่จะเดินทางกลับมายังเทอร่าด้วยวิธีการเดินทางข้ามจักรวาลแบบปกติเพื่อพูดคุยเรื่องนี้กับดีเอ็มเพอเรอร์โดยตรงซึ่งในตอนนี้หากมองย้อนกลับไปแล้วจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่แมกนัสกลับเลือกใช้พลังจิตเพื่อสื่อสารกับดีเอ็มเพอเรอร์จากระยะไกลไปยัง Imperial Palace ทว่าการตัดสินใจนี้กลับกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เมื่อแมกนัสใช้พลังจิตอันทรงพลังเพื่อทะลวงผ่านการป้องกันทางพลังจิตที่ The Emperor ได้วางไว้บน Imperial Palace มันไม่เพียงแต่ทำลายเกราะป้องกันพลังจิตทั้งหมดแต่ยังสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงการลับที่ The Emperor กำลังทำงานอยู่โครงการนี้เชื่อมโยงกับเว็บเวย์เส้นทางข้ามมิติที่เคยถูกใช้โดยเอลดาและก่อนหน้านั้นคือเหล่าดิโอวันการตัดสินใจผิดพลาดของแมกนัสในครั้งนี้จึงเป็นหายนะโดยแท้จริงความพยายามที่ไม่รอบคอบและความผิดพลาดที่ร้ายแรงของเขาการโจมตีทางพลังจิตต่อ Imperial Palace ด้วยความตื่นตระหนกความคับแค้นและความโกรธของเขาได้เปิดประตูให้เหล่า Entity และปีศาจชั่วร้ายจากมิติวอร์ปเข้ามารุกรานเทอร่าได้อย่างเต็มที่และในทันทีที่กำแพงพลังจิตถูกทำลายเหล่าไซเกอร์นับล้านต้องเสียชีวิตสมองของพวกเขาถูกเผาจนมอดไหม้หรือถูกฉีกถึงโดยปีศาจจากมิติวอร์ปเหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายมากกว่านั้นเมื่อได้เกิดวอร์ปสตรอมขึ้นพายุวอร์ปที่ปะทุขึ้นทำลายล้างเมืองทั้งเมืองและคลื่นกระแทกจากการปะทุนี้ได้ทำลายสิ่งปลูกสร้างรอบโลกเดียมเพอเรอร์ผู้ซึ่งได้ห้ามแมกนัสใช้เวทมนต์โดยเด็ดขาดและมากกว่านั้นพระองค์ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าลูกชายคนโปรดอย่างฮอรัสจะทรยศแต่กลับสรุปทุกอย่างว่าแมกนัสและเต้าซันคือผู้ทรยศที่แท้จริงการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ในห้วงแห่งความสับสนวุ่นวายของยุคฮอรัสเฮเรซีมันเป็นโศกนาฏกรรมแห่งการตัดสินใจที่ผิดพลาดซึ่งจะทำให้อิมพีเรียมนั้นต้องเผชิญกับหายนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
แม้ว่าจะเป็น The Emperor ที่ทรงออกคำสั่งให้ไพรมาร์ชลีแมนรัสแห่งกองทัพ Space Wolf เดินทางไปยังดาว Prospero เพื่อจัดการกับแมกนัสเดเรดและเตาสั้นๆทั้งหมดแต่ความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังคำสั่งนี้กลับเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการหลอกลวงซึ่งเกิดขึ้นโดยฝีมือของฮอรัส ลูเปอร์คอลเดิมทีคำสั่งของ The Emperor นั้นไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสังหารแมกนัสแต่เพื่อจับกลุ่มและนำตัวเขากลับมายังเทอร่าเพื่อรับการพิจารณาความผิดฐานฝ่าฝืนกฎในการใช้พลังไซคิกทว่าฮอรัสที่บัดนี้ได้หันเข้าสู่เส้นทางแห่งเคออสได้มองเห็นโอกาสที่จะใช้คำสั่งนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อแผนการทรยศของเขาฮอรัสรู้ดีว่าลีแมนรัสนั้นเป็นไพรมาร์ชที่มีความจงรักภักดีและพร้อมทำตามคำสั่งโดยไม่ตั้งคำถามใดๆด้วยเหตุนี้ฮอรัสนั้นจึงส่งคำสั่งปลอมไปยังลีแมนรัสเพื่อเปลี่ยนคำสั่งเดิมจากการจับกลุ่มอีกกลายเป็นการประหัตประหารอย่างสิ้นเชิงด้วยเหตุนี้ลีแมนรัสที่เชื่อว่าคำสั่งนี้นั้นมาจาก The Emperor เองโดยตรงทำให้เขาและกองทัพ Space Wolf ออกเดินทางสู่ดาว Prospero ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำลายแมกนัสและเตาสั้นๆให้สิ้นซากแมกนัสซึ่งได้มองเห็นภาพนิมิตจากอนาคตทราบดีว่ากองทัพของ Space Wolf นั้นกำลังจะมาถึงแต่เขานั้นกลับเลือกที่จะไม่ต่อสู้หรือปกป้องดาวของตนเองเลยแมกนัสนั้นเชื่อว่าเขาสามารถอธิบายและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้หากตัวเขานั้นได้พบกับ The Emperor อีกครั้งแมกนัสนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกผิดที่ทำลาย Imperial Palace ด้วยการใช้พลังจิตของเขาและยังหวังลึกๆว่าพระบิดาจะให้อภัยเขาในการกระทำผิดครั้งนี้ทว่าความหวังของแมกนัสนั้นก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อลีแมนรัสนำกองทัพ Space Wolf บุกโจมตี Prospero อย่างไร้ความปราณีการสังหารหมู่เริ่มขึ้นอย่างรุนแรงเมืองทั้งเมืองถูกเผาเป็นเท่าฐานเตาสั้นๆที่พยายามปกป้องบ้านเกิดของตนถูกสังหารไปเป็นจำนวนมากเหล่าผู้รอดชีวิตที่ใช้พลังจิตถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นในที่สุดแมกนัสผู้ซึ่งถูกทำลายทั้งกายและใจตระหนักได้ว่าไม่ได้ส่ง Space Wolf มาเพื่อจับกลุ่มเขาแต่เป็นการประหัตประหารและฆ่าล้างเต่าสั้นๆให้หมดสิ้นการถูกทำลายล้างของ Prospero กลายเป็นจุดแตกหักสุดท้ายที่ผลักดันให้แมกนัสหันหลังให้กับ Imperium และยอมรับพลังแห่ง Chaos เพื่อนำพาเต่าสั้นๆทั้งหมดเข้าสู่มิติวอร์ปและหนีหายไปสู่โลกแห่งความมืดมิดด้วยการหลอกลวงของฮอรัสนั้นทำให้ลีแมนรัสกลายเป็นผู้ที่ก่อเหตุนองเลือดโดยไม่ได้ตั้งใจและทำให้เต่าสั้นๆกลายเป็นอีกหนึ่งกองทัพที่ตกลงสู่ความมืดการล่มสลายของ Prospero จึงเป็นอีกหนึ่งบทโศกนาฏกรรมที่นำไปสู่สงครามฮอรัสเฮเรซีซึ่ง Imperium ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้การโจมตีทางจิตของแมกนัสไม่เพียงทำให้เกิดความเสียหายมหาศาลบนเทอร่าแต่ยังทำลายโครงการสร้างเว็บเวย์ของ The Emperor การทำลายล้างและการสูญเสียชีวิตครั้งใหญ่ในเทอร่าทำให้การตัดสินใจของ The Emperor นั้นอาจถูกบดบังด้วยความโกรธและความสับสนก็เป็นได้นอกจากเรื่องราวบนดาว Prospero ฮอรัสนั้นยังมีแผนการที่แยบยลมากขึ้นไปอีกตัวเขานั้นรู้ดีว่ามีไพรมาร์ชและลีเจียนบางกองทัพที่มีความจงรักภักดีต่อ The Emperor อย่างไม่สั่นคลอนและไม่ว่าความพยายามใด
ก็ไม่อาจโน้มน้าวพวกเขาให้หันหลังให้กับอิมพีเรียมได้เช่น Imperial Fist Ultramarine Blood Angel และ Dark Angel ฮอรัสจึงได้วางแผนอย่างแยบยลเขานั้นไม่ได้พยายามดึงลีเจียนส์เหล่านี้เพื่อเข้าร่วมกับฝ่ายของเขาแต่กลับส่งลีเจียนส์เหล่านี้ไปทำภารกิจที่ไกลโพ้นเพื่อทำให้พวกเขานั้นห่างไกลจากเทอร่าให้ได้มากที่สุดขณะที่ฮอรัสนั้นเตรียมแผนการบุกโจมตีเพื่อโค่นล้มอิมพีเรียมและทำลายดิเอ็มเพอเรอร์ด้วยมือของตนเองด้วยความแผนสูงและเจ้าเล่ห์ฮอรัสสั่งให้กองทัพอัลตรามารีนของลูเบเต้กาลิมานไปทำศึกกับกองทัพเอเลี่ยนในพื้นที่ที่ห่างไกลขณะที่ Imperial Fist ภายใต้ไพรมาชโลโกดอนถูกสั่งให้เสริมสร้างป้อมปราการบนเทอร่าให้แข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกสิ่งนี้ทำให้กองกำลังของพวกเขาถูกกักตัวอยู่ห่างไกลจากสมรภูมิที่กำลังจะปะทุขึ้นส่วน Blood Angels ของไพรมาแซงกุิเนียสถูกส่งไปยังขอบจักรวาลที่ห่างไกลออกไปทำภารกิจที่ไม่มีวันจบขณะที่ Dark Angels ของไพรมาสไลออนเอลจอห์นสันถูกส่งไปจัดการกับการกบฏและความวุ่นวายในเขตแดนห่างไกลฮอรัสตั้งใจให้พวกเขาติดอยู่ในสงครามยืดเยื้อจนไม่สามารถกลับมาช่วยเทอร่าได้ทันท่วงทีหลังจากเมล็ดพันธุ์แห่งการทรยศเริ่มเติบโตการทรยศอย่างเป็นทางการก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ระบบดาวอีสวานฮอรัสได้ออกคำสั่งให้ทำลายล้างดาวอีสวานที่3ด้วยระเบิดไวรัสซึ่งก่อนหน้านี้ดาวดวงนี้นั้นได้ประกาศแยกตัวออกจากอิมพีเรียมและฮอรัสมองเห็นโอกาสที่จะใช้มันเพื่อกำจัดเหล่าสเปซมารีนที่ยังพักดีแต่ยังอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของลีเจียนส์ที่ทรยศเช่นเดดการ์ด Emperor Children และ Son of Horus รวมถึง World Eaters ขณะที่การ Exterminatus เริ่มขึ้นมหาวิบัติก็ปะทุขึ้นจากอวกาศจากวงโคจรของดาวอีสวานที่3ฮอรัสเฝ้ามองด้วยสายตาที่เย็นชาขณะที่ไวรัสมนุษย์ยูแพร่กระจายไปทั่วพื้นผิวทุกสิ่งมีชีวิตถูกเผาผลาญไวรัสซึมผ่านชุดเกราะของเหล่าแอสตาเตสและสังหารพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมในเวลาเพียงไม่กี่นาทีดวงดาวนี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งเหล่าสเปซมารีนผู้พักดีที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนถูกสังหารโดยมือของพี่น้องร่วมกองทัพที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันก่อนที่ฮอรัสจะออกคำสั่งให้ถล่มดาวดวงนี้ด้วยระเบิดจากอวกาศเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีชีวิตใดรอดพ้นออกไปได้ขณะยืนมองความพินาศจากวงโคจรฮอรัสกล่าวคำที่กลายเป็นตำนานแห่งความโหดร้ายของเขา Let the galaxy burn นี่ไม่ใช่เพียงแค่การทำลายดาวเคราะห์แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงการทรยศต่ออิมพีเรียมอย่างแท้จริงเขาต้องการกำจัดสเปซมารีนที่ยังพักดีต่อ The Emperor ให้หมดสิ้นเพื่อไม่ให้มีใครสามารถต่อต้านแผนการของเขาได้ในมหาวิบัติของดาวอีสวานทรีมีเรื่องราวของวีรบุรุษคนหนึ่งที่เริ่มต้นขึ้นกัปตันนาเธเนียลกาโรแห่งเซเว่นคอมพานีของเดดการ์ดลีเจียนกาโรนั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่น่าจดจำที่สุดในมหากาพย์ฮอรัสเฮเรซีและอาจจะถึงในจักรวาลวอร์แฮมเมอร์ 40K ทั้งหมดเพราะกาโรนั้นคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยกอบกู้จักรวรรดิท่ามกลางคลื่นแห่งความทรยศและความมืดที่กลืนกินอิมพีเรียมเขาคงไว้ซึ่งความภักดีอย่างไม่เสื่อมคลายและความแข็งแกร่งของจิตใจ
ที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่กว่าแม้แต่ไพรมาชบางคนในขณะที่เหล่าไพรมาชและลีเจียนหลายคนถูกชักนำไปสู่เส้นทางแห่งเคออสด้วยคำมั่นสัญญาแห่งอำนาจและความยิ่งใหญ่กาโร่ยืนหยัดต้านทานไม่ยอมให้สิ่งล่อลวงเหล่านั้นมาบดบังความจงรักภักดีของเขาต่อThe Emperor แม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้กองทัพที่ทรยศอย่างเด็ดขาดของมอร์ทาเรียนแต่กาโร่เลือกที่จะไม่ทรยศหลังเห็นการสังหารหมู่บนอีสต์วานทรีกาโร่รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การกบฏแต่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่จะทำลายอิมพีเรียมทั้งหมดเขาตัดสินใจที่จะหนีจากกองเรือของวอร์มาสเตอร์ฮอรัสแต่การหลบหนีนั้นไม่ง่ายเลยเพราะเขาต้องหลบหนีกองทัพของเขาเองนั่นก็คือเดธการ์ดที่บัดนี้ถูกเนอร์เกิลชักนำให้กลายเป็นปีศาจร้ายที่น่าสะพรึงกลัวในการหนีครั้งนี้กาโร่และผู้ติดตามเพียงไม่กี่คนสามารถยึดยานรบโบราณที่ชื่อว่าไอเซนสตีนและทำการกระโดดข้ามวาร์ปโดยที่ไม่ได้มีเวลาวางแผนเส้นทางหรือจุดหมายปลายทางใดๆนี่ทำให้พวกเขาต้องลอยเคว้งอยู่ในอวกาศและต้องเผชิญกับการโจมตีจากพลังแห่งเคออสและความมืดของมิติวอร์ปโดยเฉพาะพลังอันน่ากลัวของเนอร์เกิลที่ได้ครอบงำเดธการ์ดไปแล้วแต่ถึงแม้จะต้องเผชิญกับความโหดร้ายและการโจมตีที่ไม่หยุดหย่อนกาโร่ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพราะเขานั้นตั้งมั่นที่จะนำข่าวการทรยศนี้กลับไปยังเทอร่าเพื่อเตือนThe Emperor และ Imperium และในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดเขาและลูกเรือที่เหลือเลือกที่จะระเบิดแกนพลังงานของยานไอเซนสตีนด้วยความหวังว่าจะส่งสัญญาณให้กองยานใดก็ตามในบริเวณใกล้เคียงสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้มันเป็นความหวังอันริบหรี่ท่ามกลางอวกาศอันมืดมิดการกระทำของกาโร่ในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยกอบกู้อิมพีเรียมแต่ยังทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานในเวลาที่ความภักดีเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งเขากลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์และความกล้าหาญแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิมพีเรียมเรื่องราวของนาธาเนียลกาโร่นั้นไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้หลังจากยุคแห่งการทรยศเขายังจะกลายเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรลับที่มีบทบาทสำคัญในการกอบกู้อิมพีเรียมในภายหลังจากการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือที่สิ้นหวังจากกาโร่และลูกเรือบนยานไอเซนสตีนโชคดีที่พวกเขาได้รับการตอบรับจากยานรบของ Imperial Fist และผู้ที่อยู่บนยานลำนั้นคือไพรมาชโลโกดอนแต่การพยายามโน้มน้าวให้ดอนเชื่อว่าลูกชายที่ภักดีที่สุดของ The Emperor อย่างฮอรัสลูเปอร์คอลและลีเจียนอื่นๆได้ทรยศนั้นกลับเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ความโกรธของดอนรุนแรงมากจนเขาเกือบจะสั่งประหารแกโร่ในทันทีและในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้หากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากลิเมมเบรนเซอร์ผู้ที่อยู่บนยานไอเซนสตีนเรื่องราวคงจบลงอย่างน่าเศร้า Remembrancer เป็นกลุ่มนักประวัติศาสตร์นักข่าวและพลเรือนจากเทอร่าที่ถูกส่งไปพร้อมกับกองยานรบในสงคราม The Great Crusade หน้าที่ของพวกเขาคือการบันทึกเหตุการณ์ความสำเร็จและความสูญเสียเพื่อเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์สำหรับอนาคตของอิมพีเรียมคนเหล่านี้เป็นที่เชื่อถืออย่างมากเนื่องจากพวกเขาไม่มีความลำเอียงแม้แต่น้อยและบางคนยังมีพลังจิตที่สามารถบันทึกเหตุการณ์โดยการมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเมื่อดอนได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านภาพจิตที่ถ่ายทอดโดย Remembrancer เขา
ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายการทรยศของฮอรัสและกองทัพที่ครั้งหนึ่งเคยภักดีต่ออิมพีเรียมกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามที่กลายเป็นหายนะที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิและจากข้อมูลใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวโลโกดอนเร่งกลับไปยังเทอร่าเพื่อนำข่าวการทรยศนี้ไปแจ้งแก่ดีเอ็มเพอเรอร์นี่คือช่วงเวลาที่ความจริงเกี่ยวกับการกบฏของฮอรัสถูกเปิดเผยสู่สายตาของอิมพีเรียมแต่สำหรับแกโรแม้ว่าจะพยายามทุกวิถีทางในการเตือนอิมพีเรียมแต่ตัวเขานั้นก็ยังไม่สามารถเข้าถึงดีเอ็มเพอเรอร์ได้โดยตรงและหลังจากเดินทางกลับมายังเทอร่าเขาและเหล่าผู้รอดชีวิตจากไอเซนสตีนทั้งเดธการ์ดที่ยังคงจงรักภักดีรวมถึงลูกเรือของ Imperial Navy ทั้งหมดถูกส่งไปประจำการที่อาณานิคมบนดวงจันทร์เนื่องจากกองกำลัง Imperial บนเทอร่ามองว่าการให้พวกเขาอยู่บนโลกอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงขณะเดียวกันฮอรัสก็ไม่มีความลังเลอีกต่อไปหลังจากสังหารผู้ที่ยังภักดีที่หลงเหลืออยู่ใน Legions ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาทั้งเดธการ์ด Emperor Children และ World Eater ได้แปรพักเข้าสู่เส้นทางแห่ง Chaos อย่างสมบูรณ์จากนี้ไปพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อ Imperium อีกต่อไปแต่เพื่ออำนาจและความมืดที่นำพาพวกเขาไปสู่หายนะเป้าหมายถัดไปของฮอรัสคือ Isstvan 5ที่นี่เองเขาจะตั้งฐานบัญชาการและเสริมกำลังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งใหญ่ต่อเทอร่าแผนการของเขานั้นชัดเจนคือการกวาดล้างอิมพีเรียมให้สิ้นซากและโค่นล้มดิเอ็มเพอเรอร์ซึ่งเป็นศัตรูเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถหยุดยั้งพลังแห่งเคออสได้ในเวลานี้นั้น The Emperor เต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวังกับการทรยศของฮอรัสพระองค์จึงออกคำสั่งให้ส่ง Legions ของแอสตาเตสทั้ง7กองทัพที่เหลืออยู่เข้าโจมตีและปราบปรามเหล่าผู้ทรยศโดยมีเป้าหมายที่การจับกลุ่มและนำตัวพวกเขากลับมายังเทอร่าเพื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินแต่น่าเศร้าที่ดีเอ็มเพอเรอร์นั้นไม่รู้เลยว่าในบรรดากองทัพที่พระองค์นั้นส่งไปครึ่งหนึ่งของ Legions ได้ถูกชักนำให้หลงทางไปจากความภักดีต่อ Imperium แม้ว่าพวกเขายังไม่ได้เปิดเผยการแปรพักอย่างชัดเจนแต่ก็แฝงเร้นด้วยการทรยศที่กำลังคืบคลานเข้าสู่หัวใจของ Imperium การโจมตีระลอกแรกสู่ Isstvan 5ถูกนำโดยกองทัพที่ยังคงจงรักภักดีได้แก่ Salamander Raven Guard และ Iron Hand แต่ในทางกลับกันฮอรัสได้รับข้อมูลเกี่ยวกับจุดลงจอดของพวกเขาล่วงหน้าเหล่าลีเจียนที่ทรยศจึงเตรียมพร้อมอย่างดีทำให้กองกำลังภักดีเหล่านี้ถูกซุ่มโจมตีและได้รับความสูญเสียอย่างหนักตั้งแต่การปะทะในครั้งแรกแต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นกำลังจะตามมาการโจมตีระลอกถัดไปซึ่งควรจะเป็นกองทัพสนับสนุนของอิมพีเรียมกลับกลายเป็นฝันร้ายไนท์ลอร์ดเวิร์ดแบเรอร์ไอรอนวอริเออร์และอัลฟาลีเจียนพวกเขาไม่ได้พักดีอีกต่อไปแล้วแต่ได้แปรพักไปเข้าร่วมกับฮอรัสอย่างลับๆพวกเขาลงสู่พื้นผิวดาวด้วยการโจมตีอันโหดเหี้ยมรวมพลังกันสังหารหมู่กองทัพผู้พักดีที่เหลืออยู่บนดาว Isstvan 5นี่คือเหตุการณ์ที่ต่อมาจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ในชื่อ Drop Site Massacre การสังหารหมู่บน Isstvan 5ที่เหล่ากองทัพของ Imperium ต้องจมอยู่ในกองเลือดและความพินาศ
อิมพีเรียมในตอนนี้กำลังเผชิญกับความมืดมิดอย่างแท้จริงเหล่ากองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดอย่าง Imperial Fist Ultramarines และ Blood Angel ยังคงถูกส่งไปทำภารกิจในเขตแดนห่างไกลทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถกลับมาปกป้องเทอร่าได้ทันเวลาฮอรัสพร้อมด้วยกองทัพที่บัดนี้ประกอบด้วยลีเจียนส์ผู้ทรยศทั้ง7กำลังเตรียมตัวบุกเข้าทำลายอิมพีเรียมอย่างไม่ลดละและไม่เพียงแค่เหล่าแอสตาเตสเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกองกำลัง Imperial Navy ที่ถูกชักนำเข้าสู่ความมืด Dark Mechanicum ที่ต่อสู้ในการแบ่งแยกบนดาวอังคารได้รับชัยชนะในการยึดอำนาจของดาวนั้นไว้สงครามกลางเมืองที่ดาวอังคารเริ่มขึ้นอย่างดุเดือดระหว่างฝ่ายที่ยังภักดีต่ออิมพีเรียมและฝ่ายที่เข้าร่วมกับฮอรัสเมื่อดาร์กแมคคานิคัมได้รับชัยชนะและควบคุมดาวอังคารได้สำเร็จฮอรัสก็ได้รับทรัพยากรและเทคโนโลยีอันทรงพลังเพิ่มขึ้นไปอีกกองทัพฝ่ายทรยศของเขามีทั้งไททันส์แอสตาเตสอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้าและยังได้รับการสนับสนุนจากเหล่ากองกำลังเคออสคัลติสที่ก่อความวุ่นวายและก่อการร้ายในดินแดนต่างๆของอิมพีเรียมพวกมันแพร่กระจายความสับสนและความหวาดกลัวไปทั่วดินแดนที่เคยพักดีตลอดเวลาหลายปีที่ฮอรัสเคลื่อนทัพมุ่งสู่เทอร่าเขาทำลายป้อมปราการหลายแห่งของอิมพีเรียมและบทขยี้ความภักดีสุดท้ายของเหล่าทหารที่หลงเหลืออยู่การทรยศแพร่กระจายราวกับโรคร้ายเปลี่ยนกองทัพที่เคยภักดีให้กลายเป็นกองทัพผู้ทรยศที่พร้อมทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางเส้นทางสู่เทอร่ากำลังถูกปูด้วยเลือดเนื้อและการล่มสลายฮอรัสผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดบัดนี้กลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดที่อิมพีเรียมเคยเผชิญสงครามที่กำลังจะมาถึงเทอร่าจะเป็นศึกสุดท้ายการต่อสู้ที่จะกำหนดชะตากรรมของอิมพีเรียมและอนาคตของมนุษยชาติเมื่อฮอรัสและกองทัพทรยศของเขากำลังจะเข้าสู่เทอร่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงความหวังริบหรี่และความกล้าหาญของผู้ที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่ออิมพีเรียมในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในขณะที่สงครามแผ่ขยายไปทั่วอิมพีเรียมWord Bearers กับรู้สึกยินดีและเพลิดเพลินกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างมากพวกเขาพบว่าโลกที่เคยถูกยึดครองและเปลี่ยนให้บูชาThe Emperor ในฐานะเทพเจ้ากลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนยินดีหันกลับมานับถือ Word Bearers ในฐานะเทพเจ้าหรือเทวทูตอีกครั้งอย่างง่ายดายและด้วยเหตุนี้เอง Word Bearers จึงสามารถใช้ประโยชน์จากผู้ศรัทธาที่โง่เขลาเหล่านี้ในฐานะกำลังสนับสนุนที่พร้อมเสียสละได้ตามความเหมาะสมของกลยุทธ์วิธีการนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการทำสงครามของพวกเขาอย่างไรก็ตามโชคยังดีสำหรับฝั่งอิมพีเรียมที่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฮอรัสและเหล่าทรยศชะลอการเคลื่อนไหวของพวกมันนั่นคือข้อจำกัดด้านโลจิสติกหรือการขนส่งแม้ว่าฮอรัสจะได้กองกำลังมหาศาลมารวมกันแต่เขากลับพบว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายกองทัพนี้ไปตามจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็วเท่าที่เขาต้องการเนื่องจากข้อจำกัดของยานวอร์เฟสเซลที่เขามีอยู่สิ่งนี้ทำให้ฝ่าย Loyalist หรือผู้ที่ยังพักดีอยู่มีเวลาเพิ่มขึ้นในการเตรียมตัวเพื่อต่อต้านแต่ยังมีอีกหนึ่งกองกำลังที่ฮอรัสได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม
นั่นคือเหล่า Chaos Demon จากมิติวอร์ปอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นแม้ว่า Legions จำนวนมากจะประกาศตัวเข้าร่วมกับฮอรัสและ Chaos แต่พวกเขากลับยังคงมองว่าปีศาจเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์อันตรายจากมิติวอร์ปที่ตรงข้ามกับหลักการที่พวกเขาเคยยึดถือสิ่งนี้ได้ชี้ให้เห็นว่าในช่วงแรกเหล่า Space Marine หลายคนที่เข้าร่วมกับฮอรัสอาจยังไม่เข้าใจอย่างแท้จริงถึงสิ่งที่พวกเขานั้นกำลังทำอยู่สำหรับพวกเขามันเป็นเพียงการก่อกบฏทางการเมืองเพื่อกำหนดระเบียบใหม่ให้กับอิมพีเรียมมากกว่าจะเป็นการยอมจำนนต่อความมืดที่แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ตระหนักเลยว่าตนเองกำลังเปิดประตูสู่ความเป็นจริงอันน่าสยดสยองพวกเขาไม่ได้เพียงแค่กบฏต่ออิมพีเรียมแต่กำลังนำอิมพีเรียมไปสู่หายนะและความมืดมิดที่เลวร้ายซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเองก็ไม่อาจคาดคิดได้ความไม่รู้เช่นนี้เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเพราะการปกครองที่เน้นปิดกั้นข้อมูลเกี่ยวกับ Chaos ทำให้เหล่าแอสตาเตสจำนวนมากไม่เคยได้รับรู้ถึงอันตรายที่แท้จริงของมันพวกเขาไม่รู้ว่า Chaos คืออะไรหรือมันหมายถึงอะไรต่อชีวิตของพวกเขาแต่แน่นอนว่าความไม่รู้เหล่านี้ไม่ได้คงอยู่นานการรับรู้ถึงความมืดของ Chaos กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่ Legions ที่ทรยศโดยเฉพาะกองทัพที่เปิดรับพลังจากมิติวอร์ปอย่างรวดเร็วเช่น Word Bearer และ Death Guard ซึ่งเริ่มตระหนักถึงราคาที่พวกเขาต้องจ่ายไปในการแลกกับพลังที่พวกเขาได้รับและนี่เองคือจุดที่เหล่าแอสตาเตสที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นวีรบุรุษของอิมพีเรียมจะพบว่าตนเองไม่ได้เป็นเพียงผู้ก่อกบฏแต่กลายเป็นทาสของความมืดมิดที่พวกเขาไม่อาจหนีพ้นได้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อความโกลาหลและความสับสนปกคลุมไปทั่วทั้งอิมพีเรียมในขณะนี้มิติวอร์ปนั้นถูกก่อกวนจนไม่อาจคาดเดาได้ทำให้การเดินทางผ่านวอร์ปกลายเป็นเรื่องยากขึ้นอีกครั้งทั้งสองฝ่ายต่างได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่สร้างทั้งโอกาสและอุปสรรคไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันยังทำให้การสื่อสารระหว่างดวงดาวเป็นไปได้ยากมากๆหลายๆดาวเคราะห์ไม่สามารถรับการเตือนภัยได้ทันเวลาและในที่สุดพวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรคือความจริงและใครคือฝ่ายที่สามารถเชื่อใจได้ในช่วงเวลาที่โกลาหลนี้โลโกดอนไพรมาแชงอิมพีเรียลฟิสต์ได้ถูกส่งกลับไปประจำการที่เทอร่าเป็นเวลาหลายปีหลังจากการเดินทางกลับมาพร้อมกับนาธาเนียลแกโรดอนไม่เคยหยุดพักเพื่อเตรียมการป้องกันเทอร่าอย่างเหนียวแน่นเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างป้อมปราการที่ไม่อาจทำลายได้แต่การเตรียมการนี้กลับยากขึ้นไปอีกเนื่องจากพายุวอร์ปที่คลุมคลั่งทำให้การส่งกำลังเสริมและการสื่อสารเป็นไปอย่างยากลำบากสถานการณ์ต่างๆยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อแมคคานิคัมฝ่ายพักดีได้พ่ายแพ้ให้กับดาร์กแมคคานิคัมที่อยู่กับฝั่งฮอรัสทำให้กองกำลังของอิมพีเรียมต้องคอยปิดล้อมดาวนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ดาวอังคารส่งกองกำลังหรืออาวุธโจมตีเทอร่าสถานการณ์ทั้งหมดกลายเป็นฝันร้ายสำหรับดิเอ็มเพอเรอร์เมาคาดอร์และโลโกดอนเมื่อพวกเขาตระหนักว่าแผนการโจมตีที่อีสต์วัน5ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงและเหล่าลีเจียนส์ที่ยังจงรักภักดีอย่างอัลตรามารีนส์
ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงไม่สามารถติดต่อกับอิมพีเรียมได้ทำได้เพียงเฝ้าดูอิมพีเรียมถูกแผดเผาอย่างที่ฮอรัสนั้นเคยกล่าวไว้ในขณะที่เขามองการทิ้งระเบิดไวรัสถล่มที่อิสวานทรีแม้ว่าประวัติศาสตร์จะบันทึกช่วงเวลานี้อย่างชัดเจนว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพที่ทรยศเช่นเดธการ์ดปะทะ Blood Angels แต่ความเป็นจริงนั้นวุ่นวายกว่ามากความขัดแย้งไม่ได้เป็นเพียงแค่ฮอรัสประกาศว่ากองทัพนี้หรือกองทัพนั้นเข้าร่วมกับเขาแต่เป็นการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าที่จะกล่าวว่า Legions นี้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของข้าแล้วแต่ละ Legion ประกอบด้วย Space Marines นับพันนายซึ่งแทบจะไม่มีครั้งใดเลยที่พวกเขาจะประจำการอยู่ในที่เดียวพร้อมกันผลของการกระจายตัวเช่นนี้ทำให้ Space Marine หลายคนที่ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในสถานที่อื่นๆต้องกลับมาพบว่าความเป็นจริงได้เปลี่ยนไปอย่างน่าสยดสยองพวกเขากลับมาพบพี่น้องร่วม Legions ของพวกเขาที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ทรยศและกองทัพที่เคยต่อสู้เพื่อ Imperium บัดนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือของ Chaos การทรยศที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนเป็นเพียงแค่เรื่องการเมืองกลับกลายเป็นฝันร้ายของสงครามที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความมืดมิดในช่วงเวลานั้นไม่เพียงแต่กองทัพแอสตาเตสเท่านั้นที่แตกแยกแต่เหล่าทหารและพลเรือนที่กลับจากแนวหน้าถูกบีบบังคับให้เลือกข้างบางคนไม่ทันรู้ตัวว่าโลกของพวกเขาได้ถูกเคออสกลืนกินไปแล้วเหล่า Space Marine และผู้ที่ยังจงรักภักดีต่อ The Emperor กลายเป็นเพียงจุดเล็กๆท่ามกลางพายุแห่งการทรยศที่ค่อยๆกลืนกินกาแล็กซี่นี้และในขณะที่ฮอรัสเดินหน้าไปสู่เทอร่าอย่างไม่หยุดยัง้งเขาได้รวมกองกำลังอันทรงพลังไว้ด้วยกันทั้งไททันส์ดาร์กแมคคานิคัมกองทัพแอสตาเตสที่ทรยศและแม้แต่เหล่าลัทธิเคออสเคาติสที่แพร่กระจายความหวาดกลัวไปทั่วทุกมุมของอิมพีเรียมความมืดกำลังกลืนกินทุกสิ่งและในขณะเดียวกันเหล่าผู้ที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้ก็ต้องเผชิญกับความจริงที่เลวร้ายที่สุดเมื่อทุกสิ่งที่พวกเขาเคยรู้จักและเชื่อมั่นกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตาแม้ว่า Space Marine มองภายนอกเหมือนเครื่องจักรสงครามที่ไร้ความรู้สึกแต่ความจริงแล้วพวกเขาก็มีความซับซ้อนในด้านความคิดการตัดสินใจและคุณธรรมไม่ต่างจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปและนี่เองคือเหตุผลที่ทำให้ฮอรัสตัดสินใจสังหารหมู่เหล่า Space Marines ที่ยังคงจงรักภักดีต่อ Imperium บนดาวอีสวานทรีเพื่อกำจัดผู้ที่ไม่ยอมรับอุดมการณ์ใหม่ของเขาสิ่งนี้ไม่เพียงแค่กำจัดศัตรูแต่ยังเพื่อสร้างความชัดเจนให้กับผู้ที่เหลืออยู่ว่าผู้ใดที่ไม่เข้าร่วมกับเขาจะต้องพบกับจุดจบที่โหดร้ายแต่ผลที่ตามมาคือเมื่อกองกำลัง Space Marine กลุ่มเล็กๆที่ถูกส่งไปทำภารกิจห่างไกลและขาดการติดต่อกลับมายัง Legions ของพวกเขาเมื่อพวกเขากลับมาพวกเขาพบว่ากองทัพของตนได้ทรยศไปแล้วบางคนต้องเผชิญกับชะตากรรมน่าสลดถูกบีบบังคับให้เลือกที่จะเข้าร่วมกับฮอรัสหรือไม่ก็ต้องเผชิญกับการสังหารหมู่โดยมือของพี่น้องร่วมลีเจียนของพวกเขาเองและหากพวกเขาปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในเส้นทางแห่งเคออสเหล่า Space Marine ที่ไม่ยอมจำนนบางส่วนจึงเลือกที่จะหลบหนีและแยกตัวออกมากลายเป็นกลุ่มเล็กๆที่รู้จักกันในนาม Black Shield แล้วกลุ่ม Black Shield คืออะไร Black Shield
คือกลุ่มแอสตาเตสที่หาได้ยากมากๆผู้ที่เลือกตัดขาดจากลีเจียนหรือแชปเตอร์ของตนเองอย่างสิ้นเชิงแต่ยังคงความจงรักภักดีต่ออิมพีเรียมอย่างเหนียวแน่นพวกเขาคือกองกำลังนักรบผู้โดดเดี่ยวที่ปฏิเสธไม่ยอมเข้าร่วมกับการทรยศของพี่น้องในลีเจียนของตนในช่วงแรกๆของสงครามฮอรัสเฮเรซีนั้นมีเพียงบางส่วนของ Black Shield เท่านั้นที่เลือกจะลบตราสัญลักษณ์และสีกรอกของตนเพื่อซ่อนตัวตนขณะที่ยังมีอีกหลายคนยังคงสวมชุดเกราะที่แสดงสีและตราแห่งลีเจียนอย่างภาคภูมิเพราะพวกเขาเชื่อว่าตนเองคือเศษซากสุดท้ายของเกียรติยศที่ยังไม่ถูกทำลายและยังคงยึดมั่นในคุณค่าดั้งเดิมแต่เมื่อเวลาผ่านไปแอสตาเตสผู้แยกตัวเหล่านี้ต่างเริ่มตระหนักถึงการเชื่อมโยงกับลีเจียนเก่าของพวกเขาได้กลายเป็นสิ่งที่น่าละอายและไม่มีความหมายอีกต่อไปพวกเขาจึงเลือกที่จะทาเกราะของตนเองให้เป็นสีดำสนิทและกลายเป็น Black Shield อย่างเต็มตัวเพื่อซ่อนตัวและตัดขาดจากอดีตพวกเขายังคงต่อสู้เพื่ออิมพีเรียมแต่เลือกที่จะอยู่ในสภาวะเนรเทศตนเองทำภารกิจอย่างโดดเดี่ยวโดยไม่เปิดเผยความจงรักภักดีที่เคยมีต่อลีเจียนเก่าของตนอีกต่อไปในเวลาต่อมาเหล่า Black Shields เหล่านี้กลายมาเป็นนักรบที่เล่าขานกันในนามของ Death Watch Marine พวกเขาอุทิศตนให้กับการต่อสู้กับเหล่าซีนอสหรือเผ่าพันธุ์ต่างดาวโดยวิธีการที่แตกต่างและไม่เป็นทางการพร้อมกับร่วมมือกับ Black Shield คนอื่นๆโดยไม่คำนึงถึงอดีตหรือที่มาของพวกเขาการเผยถึงอดีตของพวกเขานั้นแทบจะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแม้แต่เพียงแค่บอกชื่อหรือประสบการณ์ฝึกฝนก็ยังเป็นสิ่งที่เปิดเผยเพียงน้อยนิดในฐานะ Black Shields พวกเขาต่อสู้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อปกป้องอิมพีเรียมแต่ในวิถีที่แตกต่างจากแอสตาเตสทั่วไปพวกเขายอมเสียสละตนเองเมื่อจำเป็นหรือยอมรับภารกิจที่ใครก็ตามมองว่าเป็นการไปตายเพราะสำหรับพวกเขาชีวิตที่เหลืออยู่เป็นเหมือนการชดใช้บาปเป็นการสำนึกผิดที่พวกเขาแบกไว้บนบ่าตลอดมาบาปที่ถูกส่งต่อมาจากการทรยศของลีเจียนเดิมของพวกเขาและแม้พวกเขาจะอยู่ในสภาพที่เนรเทศตนเองแต่พวกเขาก็ยังคงจงรักภักดีต่อดีเอ็มเพอเรอร์อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาเป็นดังการชดใช้บาปในสนามรบไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือเกียรติยศแต่เพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่พวกเขาไม่เคยก่อพวกเขายังคงต่อสู้เพื่ออิมพีเรียมเพื่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อมั่นแม้จะรู้ว่าตนเองไม่มีวันได้รับการยอมรับอีกต่อไปและนี่คือเหล่านักรบผู้ที่โลกทั้งโลกอาจลืมเลือนไปแต่ยังคงยืนหยัดอยู่ในเงามืดเพื่อปกป้องอิมพีเรียมจากความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาฮอรัสยังคงเดินหน้าแคมเปญแห่งการทรยศของเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในสิ่งที่เป็นเสมือนการล้อเลียนชั่วร้ายของ Imperial Crusade ทุกโลกที่ตกอยู่ภายใต้เงามืดของ War Master ได้รับทางเลือกที่โหดร้ายเพียงสองอย่างนั่นก็คือยอมจำนนอย่างสมบูรณ์หรือเผชิญกับการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงการกระทำของฮอรัสนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้กำลังบีบบังคับแต่ยังเต็มไปด้วยการข่มขวัญและการสร้างความหวาดกลัวอย่างรุนแรงโดยเฉพาะต่อดาวเคราะห์ต่างๆที่อยู่ในระบบดาวเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่ดาวเคราะห์ใดถูกกำหนดให้เผชิญกับการทำลายล้างและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดาวเคราะห์นั้นจะไม่ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงในทันทีและฮอรัสมีเป้าหมายที่ซับซ้อนมากกว่านั้นผู้รอดชีวิตที่หลุดพ้นจากความโหดร้ายมักถูกปล่อยให้มีชีวิตอยู่
ไม่ใช่เพราะความเมตตาแต่เพื่อทำหน้าที่เป็นพยานที่มีชีวิตพวกเขาถูกบังคับให้เป็นผู้เล่าถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกปลดปล่อยโดยดาร์กแอสตาเตสผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นนักรบแห่งแสงสว่างในน้ำของอิมพีเรียมสิ่งที่พวกผู้รอดชีวิตเห็นไม่เพียงแต่เป็นฝันร้ายแต่เป็นภาพสะท้อนของจักรวาลที่ถูกบิดเบือนด้วยพลังแห่งเคออสเมื่อเรื่องราวของพวกเขาถูกเผยแพร่ไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบเดียวกันความสยองขวัญจากคำบอกเล่าก็มักจะทำให้ดาวเคราะห์เหล่านั้นรีบยอมจำนนต่อกองยานของวอร์มาสเตอร์อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องการลิ้มรสชะตากรรมมันโหดร้ายเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆการข่มขวัญด้วยความกลัวนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการบังคับให้จักรวาลต้องโค้งคำนับต่อฮอรัสและกองกำลังแห่งเคออสแต่ละดาวเคราะห์ที่ยอมจำนนกลายเป็นฟันเฟืองในแผนการใหญ่ของฮอรัสไม่ใช่เพียงเพื่อกำลังพลหรือทรัพยากรแต่เพื่อขยายความหวาดกลัวความสิ้นหวังและเงาแห่งความมืดที่แผ่ปกคลุมไปทั่วอิมพีเรียมในสงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุดฮอรัสใช้กลยุทธ์แห่งการทำลายล้างที่โหดร้ายเพื่อพิชิตดวงดาวต่างๆทว่าการโจมตีเหล่านี้ไม่ใช่ Exterminatus อย่างแท้จริงเช่นเดียวกับที่เกิดบนดาวอิสวานทรีแต่เป็นการใช้เครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่รุนแรงและโหดเหี้ยมการกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันช่ำชองในศิลปะแห่งสงครามที่ฮอรัสได้ฝึกฝนและสมบูรณ์แบบมาตลอดช่วงเวลาแห่ง Imperial Crusade ความสามารถนี้เองที่ทำให้เขานั้นสามารถนำกองทัพแอสตาเตสได้ถึง9 จาก 20 Legions เพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งเคออสในขณะที่เรากำลังพูดถึง Legions ต่างๆของแอสตาเตสผมขอยกเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของ Legion ที่ 2 และ 11 ของ Space Marine Legions ซึ่งเป็นหนึ่งในปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Imperium กองทัพทั้งสองนี้ถูกลบเลือนจากบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิงไม่มีข้อมูลใดๆที่หลงเหลือเกี่ยวกับต้นกำเนิดการกระทำหรือชะตากรรมของพวกเขาการลบล้างนี้เป็นที่ยอมรับในหมู่นักประวัติศาสตร์ของอิมพีเรียมว่าเป็นหนึ่งในคำสั่งลบล้างหรือ Edict of Obliteration ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ถึงแม้ว่าจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนเกี่ยวกับลีเจียนที่ 2 และ 11แต่เศษเสี้ยวของข้อมูลที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในเอกสารหรือข้อความอ้างอิงได้ชี้ให้เห็นว่ากองทัพทั้งสองถูกลบล้างไปก่อนยุคของฮอรัสเฮเรซีอย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถรู้แน่ชัดว่ากองทัพเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นแต่นักวิชาการบางคนเชื่อว่าพวกเขาอาจมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การทรยศครั้งใหญ่นี้ไพรมาชลีแมนรัสแห่งกองกำลัง Space Wolf ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเขากล่าวถึงการที่แอสตาเตสเคยถูกสั่งให้ต่อสู้กันเองในการสนทนากับแคสปาฮอซอที่ถามถึงความเป็นไปได้ของแอสตาเตสที่ถูกส่งไปทำลายอีกลีเจียนหนึ่งรัสนั้นได้ตอบว่าเรื่องนี้นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคำกล่าวนี้สนับสนุนแนวคิดที่ว่า Space Wolf อาจเป็นเครื่องมือที่ The Emperor เลือกใช้สำหรับการทำลายล้างอย่างเฉพาะเจาะจงบทบาทนี้ของ Space Wolf ยิ่งดูชัดเจนขึ้นในภายหลังเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งให้จู่โจมเตาสั้นๆและแมกนัสเดอะเรดการส่งกองกำลังที่ทรงพลังและไร้ความลังเลเช่นนี้ไปปฏิบัติภารกิจชำระล้างบ่งบอกว่า The Emperor นั้นอาจมอง Space Wolf ว่าเป็นดาบแห่งการลงทันของพระองค์ต
ตั้งแต่อดีตที่อาจเกี่ยวข้องกับ Legions ที่2และ11ไปจนถึงปัจจุบันในสงครามของ Horus Heresy ความจริงเกี่ยวกับ Legions ที่2และ11ยังคงเป็นปริศนาอยู่และดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะถูกฝังไว้ตลอดกาลแต่เงามืดของพวกเขาอาจเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าถึงหายนะที่ Imperium กำลังเผชิญการทรยศการทำลายล้างและสงครามที่ไม่สิ้นสุดซึ่งกำลังกลืนกินกาแล็กซี่ในยุคของฮอรัสคำพูดที่ว่าหมาป่าจะถูกปลดปล่อยอีกครั้งเป็นเศษเสี้ยวข้อมูลที่บ่งชี้ว่า Space Wolf เคยได้รับภารกิจเช่นนี้มาก่อนหน้านี้แล้วการลบล้างกองทัพหรือจัดการภัยคุกคามที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นนั้นอาจเป็นสิ่งที่เคยกำหนดให้พวกเขาทำมาแล้วในอดีตก่อนที่จะถึงยุคแห่งฮอรัสเฮเรซีมากกว่านั้นยังมีบทสนทนาระหว่างเมาคาดอร์เดอะซิจิไลท์กับโลโกดอนยังช่วยเผยแสงบางส่วนให้กับประวัติศาสตร์อันลึกลับนี้เมื่อเมาคาดอร์กล่าวกับดอนว่าฮอรัสมีกองทัพไพรมาชอยู่3 คนกับเขาส่วนเจ้ามีกองกำลัง Imperial Fist ของเจ้าและไพรมาชอีก13 คนแต่ดอนกลับตอบว่าถ้ามันเป็น15 กองทัพก็คงดีสิ่งนี้ทำให้เมาคาดอต้องออกปากเตือนว่าอย่าแม้แต่จะคิดเช่นนั้นพวกเขาสูญเสียไปจากเราตลอดกาลและดอนก็ตอบว่าข้ารู้บทสนทนานี้ทำให้เราคาดเดาได้ว่าความมืดบางอย่างเคยเกิดขึ้นและทำให้2 ลีเจียนถูกลบล้างไปก่อนยุคแห่งการทรยศที่น่าสนใจที่สุดก็คือภาพนิมิตของฮอรัสในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในสภาวะจิตล่องลอยอยู่ในมิติวอร์ปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวดาวินระหว่างภาพหลอนมากมายได้พรั่งพรูเข้ามาเขาย้อนกลับไปยังห้องปฏิบัติการ DNA ของ The Emperor ฮอรัสบรรยายว่าเขาหยุดอยู่ที่ตู้เพาะเลี้ยงที่มีตัวเลข11สลักไว้ไพรมาชลำดับที่11เขารู้สึกถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่สิ่งมีชีวิตในตู้เพาะเลี้ยงนี้อาจมีแต่ก็ตระหนักว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้นนี่อาจเป็นความพยายามของเคออสในการแสดงให้ฮอรัสเห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้ถูกชักนำเข้าสู่ความมืดเป็นคนแรกแต่มีตัวอย่างที่ล้มเหลวในอดีตและชะตากรรมของพวกเขาคือการถูกทำลายโดย The Emperor สิ่งนี้นำไปสู่คำถามสำคัญหากลีเจียนที่2และ11เคยพบจุดจบในความมืดก่อนยุคแห่งการทรยศทำไม The Emperor ถึงไม่ระมัดระวังมากกว่านี้ในการป้องกันไม่ให้ความมืดแผ่ขยายไปยังแอสตาเตสได้อีกหรือบางทีอาจเป็นเหตุการณ์ในอดีตนี้เองที่ทำให้ The Emperor เลือกที่จะห้ามการรับรู้เกี่ยวกับ Chaos โดยแนวคิดที่ว่าสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็นย่อมไม่อาจที่จะทำร้ายเจ้าได้แต่ในอีกแง่หนึ่งการที่ Space Wolf อาจถูกใช้เพื่อล้างบางกองทัพที่ทรยศก่อนหน้านี้อาจทำให้ The Emperor เชื่อมั่นผิดๆว่าเขาสามารถควบคุมหรือจัดการการทรยศในอนาคตได้นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ว่า Chaos God อาจยอมให้ลีเจียนที่2และ11ถูกทำลายเพื่อหลอกล่อให้ The Emperor เข้าใจผิดว่า Chaos นั้นอ่อนแอและไม่สามารถเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงได้การลบล้างกองทัพทั้งสองอาจถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดเพื่อทำให้ The Emperor และ Imperium นั้นรู้สึกปลอดภัยอย่างผิดแม้เรื่องนี้นั้นจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดแต่ความเป็นไปได้เหล่านี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจและผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็ลึกซึ้งมากไม่ว่าชะตากรรมของลีเจียน2และ11จะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในขณะนี้คือกองยานของฮอรัสดูเหมือนจะหยุดไม่อยู่แล้วขณะที่มันเคลื่อนตัวเข้าหาเทอรา
โดยเป้าหมายที่จะทำลายล้างอิมพีเรียมและนำพายุแห่งความมืดเข้าสู่ศูนย์กลางของกาแล็กซีนี้ในช่วงเวลานั้นโลโกดอร์และเมาคาดอร์กำลังต้อนรับผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่บนอีสต์วานไฟฟ์ขณะที่พวกเขาเริ่มเข้าใจถึงความจริงอันโหดร้ายของสถานการณ์พวกเขารีบส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังสเปซวูฟและไวสกาแต่ในขณะที่สองกองทัพนี้เตรียมตัวกลับมายังเทอร่าพวกเขากลับถูกโจมตีด้วยอัลฟาลีเจียนการโจมตีอย่างหนักหน่วงทำให้การถอนกำลังกลับกลายเป็นเรื่องยากแต่ไวสกาสสามารถฝ่ากองกำลังของผู้ทรยศและมุ่งหน้าสู่เทอร่าได้สำเร็จขณะที่สเปซวูฟนั้นให้คำมั่นว่าจะติดตามพวกเขามาเมื่อจัดการกับอัลฟาลีเจียนจนหมดสิ้นในขณะเดียวกันอัลตรามารีนส์ภายใต้การนำของโลโบเต้เกาลิมานกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดบนดาวเคาท์กับเวิร์ดแบเรอร์สการปะทะนี้เป็นหนึ่งในสงครามที่ยากลำบากที่สุดของเกาลิมานและแม้จะสามารถผลักดันและทำลายเวิร์ดแบเรอร์สจนแตกกระจายได้สำเร็จเกาลิมานตระหนักดีว่าภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่นี่เขารีบสั่งการให้กองกำลังทั้งหมดมุ่งหน้ากลับไปยังเทอร่าทันทีหลังจากได้รับข้อความจากเมาคาดอร์แต่เกาลิมานก็ยังรู้ดีว่าฮอรัสได้คำนวณเรื่องนี้ไว้หมดแล้วการที่กองกำลังของเขานั้นถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจอันไกลโพ้นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญฮอรัสจงใจส่งอัลตรามารีนส์ให้ไกลจากเทอร่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยไม่ให้เกิดข้อสงสัยเพื่อให้พวกเขาไม่สามารถกลับมาทันเวลาที่จะมีผลต่อสงครามครั้งนี้ได้ขณะนี้การแข่งขันอันยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้นทุกลีเจียนส์ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Loyalist หรือ Traitor ต่างพุ่งหน้าไปยังเทอร่าเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะตัดสินชะตากรรมของกาแล็กซีและแม้ Loyalist จะพยายามอย่างสุดความสามารถแต่มีเพียงไวสกา Blood Angels และ Imperial Fist ที่สามารถมาถึงเทอร่าได้ทันเวลาก่อนที่เหล่า Traitor Legions จะมาถึงและกองกำลัง Loyalist นั้นไม่ได้มาตัวเปล่าพวกเขายังได้รับการสนับสนุนจาก Mechanicus ไททัน Legion 3 กองและกองกำลัง Imperial Guard นับล้านแต่เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การเอาชนะกองกำลังทรยศเพราะไม่มีใครในตอนนั้นคิดว่ามันจะเป็นไปได้เป้าหมายของพวกเขามีเพียง2 ประการเท่านั้นนั่นก็คือปกป้อง The Emperor ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามและยืนหยัดให้นานพอจนกว่ากองกำลังเสริมจากอัลตรามารีนส์และสเปซวูฟนั้นจะเดินทางกลับมาถึงเทอร่าและแล้วการต่อสู้ที่เทอร่าก็เริ่มต้นขึ้นตามที่ทุกคนได้คาดไว้การเผชิญหน้าครั้งยิ่งใหญ่ที่จะกลายเป็นบทสรุปของสงครามฮอรัสเฮเรซีเหล่า Loyalist ยืนหยัดด้วยความหวังเพียงริบหรี่ขณะที่เงามืดของฮอรัสและเหล่า Traitor Legions คลืบคลานเข้ามาเพื่อแย่งชิงความเป็นเจ้าของกาแล็กซีสิ่งที่ตามมาคือสงครามที่อิมพีเรียมจะไม่มีวันลืมลงการโจมตีบนเทอร่าดำเนินไปด้วยความรุนแรงจากทุกทิศทางทั้งการยิงระเบิดจากวงโคจรลงสู่พื้นดินและจากพื้นดินขึ้นสู่อวกาศลูน่าซึ่งเป็นสถานีของ Imperial Navy ได้ใช้ระบบป้องกันวงโคจรขนาดใหญ่เพื่อโจมตีใส่เหล่าผู้ทรยศซึ่งมันสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กองกำลังของพวกเทรเตอร์แต่การโจมตีแค่นี้ก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้ฮอรัสได้มุ่งทำลายระบบป้องกันบนลูน่าก่อนจากนั้นก็มุ่งเป้าสู่ระบบป้องกันภาคพื้นดินของเทอร่าจนในที่สุดโลกศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เปิดทางให้ถูกโจมตีการลงจู่โจมครั้งแรกบนเทอร่า
เริ่มต้นด้วยการส่งดรอปพอดลงมาที่ขนส่งเหล่าเคออสมารีนั้นชั่วร้ายลงมาสู่พื้นดินของเทอร่าเหล่าผู้ทรยศพยายามต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อหาที่ตั้งมั่นหลักบนดาวเคราะห์แห่งนี้และเมื่อพวกเขาสามารถยึดท่าเทียบยานบนดาวเคราะห์ได้สำเร็จพวกเขาก็ส่งกำลังเสริมลงมาอีกนับพันทั้งเคออสมารีนทั้งดาร์กแมคคานิคัมไททันส์ที่เต็มไปด้วยพลังอันบิดเบี้ยวของวอร์ปเหล่าลัทธิเคออสก็เริ่มทำพิธีกรรมที่เรียกปีศาจออกมาจากมิติวอร์ปสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับทั้งแอสตาเตสและอิมพีเรียลการ์ดที่กำลังปกป้องเทอร่าอย่างสุดกำลังกองทัพแห่งเคออสโจมตี Imperial Palace อย่างต่อเนื่องโดยมีผู้นำคือ Primarch Angron จาก World Eaters ซึ่งบัดนี้เขาได้กลายเป็น Demon Prince ไปแล้วและผู้ที่คอยตั้งรับการโจมตีอย่างไม่ลดละนี้ได้นั่นก็คือ Blood Angels ภายใต้การนำของ Primarch Sanguinius ในขณะที่กองกำลังของ White Scars ก็พยายามดึงเหล่าเคออสให้ออกจากพระราชวังให้ได้แต่สุดท้ายก็ต้องถอยกลับเข้าสู่กำแพงป้อมปราการเพื่อหาที่พักพิงชั่วคราวฮอรัสผู้ซึ่งขณะนี้เริ่มรู้สึกหงุดหงิดและตระหนักว่าตัวเขากำลังจะหมดเวลาแล้วฮอรัสได้สั่งให้ไททันลีเจียนส์หนึ่งทำลายกำแพง Imperial Palace ให้ได้มากที่สุดการโจมตีนี้นำโดย Imperator Class Battle Titan ที่ชื่อ Disarrayประสบความสำเร็จอย่างน่าสะพรึงกำแพงแตกออกเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เหล่าผู้ทรยศสามารถทะลักเข้ามาได้จักรไทยข่านไพรมาชของไวสกาตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างฉับพลันแทนที่จะพยายามต่อต้านกองกำลังเคออสที่ดูเหมือนจะมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขานั้นเลือกจะบุกจู่โจมสายฟ้าแลบไปยังท่าเทียบยานที่ไลออนเกตส์การโจมตีที่รวดเร็วและไม่คาดคิดนี้ทำให้ฝั่งเคออสเสียเปรียบอย่างหนักไวสกาสามารถยึดท่าเทียบยานได้อย่างรวดเร็วและเปิดใช้งานระบบป้องกันวงโคจรได้อีกครั้งซึ่งมันก็เริ่มทำลายดรอปพอดและยานขนส่งของเหล่าผู้ทรยศที่กำลังลงมายังเทอร่าได้อย่างทันทีการกระทำของไวสกาในครั้งนี้สามารถลดจำนวนกำลังเสริมของเหล่าผู้ทรยศได้ถึงครึ่งหนึ่งและสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อแผนการของฮอรัสอย่างไรก็ตามความพยายามในการยึดท่าเทียบยานแห่งที่สองที่มีชื่อว่า Eternity Wall ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเคออสนั้นได้เสริมกำลังในพื้นที่นี้จนแข็งแกร่งการต่อสู้ที่ Imperial Palace ก็เลวร้ายลงอย่างต่อเนื่องฝั่ง Loyalist ถูกบีบให้ถอยกลับไปยัง Eternity Gates ซึ่งเป็นทางเข้าจุดเดียวสู่อาณาเขตชั้นในของพระราชวังในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้เหล่า Space Marines Blood Angels และ Imperial Fist ยืนหยัดอย่างสุดความสามารถเพื่อสกัดกั้นกองกำลังเคออสในขณะที่ Loyalist ที่เหลือรีบลาถอยผ่าน Eternity Gates เพื่อเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยและสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้นั่นก็คือการต่อสู้อันดุเดือดของศึกชี้ชะตาที่ไม่ใช่เพียงของเทอร่าเพียงอย่างเดียวแต่เป็นของ Imperial ทั้งมวลในช่วงเวลาที่สงครามกำลังเข้าสู่จุดวิกฤต Primarch Sanguinius แห่ง Blood Angels ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวนั่นก็คือ Greater Demon of Khorne การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การปะทะธรรมดามันคือการต่อสู้ที่ราวกับเทพเจ้าสององค์ปะทะกันอย่างรุนแรงฟาดฟันกันกลางอากาศเหนือกองทัพของเหล่ามนุษย์การต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างสองพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้ท้องฟ้าทั้งมวลต้องสั่นสะเทือนแต่ในท้ายที่สุดแซงกวิเนียสก็สามารถกำราบปีศาจร้ายตนนี้ลงได้เขาใช้พละกำลังและทักษะอันเหนือชั้นบดขยี้ปีศาจตนนี้และโยนร่างที่แตกเป็นสิ่งเสียงลงไปยังพวกนอกรีดเบื้องล่างพร้อมด้วยเสียงคำรามแห่งชัยชนะแต่ในขณะที่ความกล้าหาญของแซงกวิเนียส
กำลังสร้างความฮึกเหิมให้กับกองกำลังของ Loyalist อีกครั้งยังคงมีความเลวร้ายอีกหนึ่งสิ่งกำลังคุกคามเธอร่ายอย่างเงียบๆโครงการเว็บเวย์ที่ The Emperor ได้ทำงานอย่างลับๆซึ่งตั้งอยู่ในห้องนี้เองกำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำหายนะมาสู่พวกเขาเดิมทีวาร์ปเกตนี้ต้องการเพียงส่วนเล็กๆของพลังจิตจาก The Emperor เพื่อปิดมันแต่หลังจากเหตุการณ์ที่ Magnus the Red แห่ง Thousand Suns พยายามติดต่อกับ The Emperor ผ่านวอร์ปมันทำให้วอร์ปเกตเสียหายอย่างหนักจนต้องใช้พลังจิตอย่างมหาศาลในการกักกันไม่ให้พลังของ Chaos หลุดออกมาได้สถานการณ์นี้ยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อกองกำลัง Chaos พยายามใช้วาร์ปเกตนี้เป็นอาวุธในการโจมตีเทอร่าการพยายามสกัดกั้นและปิดวาร์ปเกตนี้กลายเป็นภาระอันมหาศาลที่ The Emperor ต้องแบกรับในช่วงเวลานี้เอง The Emperor เรียกมาคาดอร์ The Sigillite ผู้ซึ่งเป็นผู้ไว้วางใจมากที่สุดให้มาเข้าเฝ้าพระองค์ได้บอกมาคาดอร์ว่าเขาจะต้องแบกรับตำแหน่งผู้ควบคุมโกลเด้นโทรนซึ่งเป็นเครื่องขยายพลังจิตที่ให้การป้องกันแก่เส้นทางเว็บเวย์ใหม่ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นโครงการนี้เคยถูกวางแผนให้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจาก The Emperor แก่มนุษยชาติก่อนที่สงครามฮอรัสเฮเรซีจะเริ่มต้นขึ้นก่อนหน้านี้ The Emperor นั้นตั้งใจให้แมกนัสเป็นผู้สืบทอดในการควบคุมโกลเด้นโทรนแต่หลังจากการทรยศของแมกนัสหน้าที่นี้ต้องตกเป็นของเมาคาดอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในไซเกอร์มนุษย์เพียงไม่กี่คนที่มีพลังจิตมากพอที่จะทำหน้าที่นี้ได้ในช่วงเวลาสุดท้ายของเหตุการณ์ Siege of Terra The Emperor ยังสั่งให้เมาคาดอร์รวบรวมบุคคล12 คนผู้ที่มีทั้งคุณธรรมทักษะและความมุ่งมั่นเพื่อจัดตั้งกลุ่มนักสืบระดับสูงที่จะมีหน้าที่ตรวจสอบและกำจัดการทรยศทั่วอิมพีเรียมในอนาคตกลุ่มนักสืบนี้ไม่เพียงแต่มีหน้าที่ในการป้องกันการกบฏในปัจจุบันแต่ยังต้องมั่นใจว่าเหตุการณ์อย่างฮอรัสเฮเรซีจะไม่เกิดขึ้นอีกในทศวรรษถัดไปพวกเขาคือผู้ที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้ปกป้องความมั่นคงของอิมพีเรียมในยุคแห่งความมืดมิดนี้และบทบาทของพวกเขาจะกลายเป็นรากฐานของการรักษาความสงบของอิมพีเรียมในอีกหลายยุคต่อมาแผนการของ The Emperor ที่สั่งเมาคาดอร์ในครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง Inquisition องค์กรลับที่มีหน้าที่สืบสวนและกำจัดภัยคุกคามต่ออิมพีเรียมและในอนาคตยังนำไปสู่การก่อตั้งแชปเตอร์ลับสุดยอดที่รู้จักกันในนาม Grey Knights ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับพลังแห่ง Chaos โดยเฉพาะหลังจาก The Emperor ได้บัญชาแผนการลับพิเศษให้เมาคาดอร์แล้ว The Emperor นั้นยังบอกให้เมาคาดอร์เตรียมใจสำหรับการเสียสละที่ไม่อาจปฏิเสธได้ด้วยหลังจากนั้นเมาคาดอร์จึงออกเดินทางเพื่อรวบรวมบุคคลที่จะเป็นรากฐานของ Inquisition โดยพลังจิตอันทรงพลังและความสามารถในการลวงตาเมาคาดอร์และผู้ถูกคัดเลือกใหม่ของเขาสามารถผ่านแนวรบที่เต็มไปด้วยการต่อสู้มาได้โดยไม่เป็นอันตรายใดๆเลยทั้งหมดสามารถเข้ามาอยู่เบื้องหน้าของ The Emperor ได้สำเร็จเมาคาดอร์นำชายทั้ง12 คนมาให้ The Emperor พิจารณาและพระองค์เห็นว่าเมาคาดอร์นั้นได้เลือกอย่างชาญฉลาดในจำนวนนี้4 คนเป็นขุนนางและผู้บริหารของอิมพีเรียมผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่ย่อท้อพร้อมกับความสามารถในการสังเกตสิ่งผิดปกติและอีก8 คนเป็น Space Marine ที่มีทั้งความสามารถที่ไร้เทียมทานและความภักดีต่อ Emperor อย่างไม่เสื่อมคลายบางคนในหมู่ Space Marine เหล่านี้มาจาก Legions ที่ได้ทรยศต่อ The Emperor เพื่อเข้าร่วมกับฮอรัสแต่บราเธอร์นักรบเหล่านี้ไม่เคยสูญเสียความภักดีพวกเขาได้ต่อสู้กับการทรยศจากภายในด้วยวิธีการต่างๆและพวกเขา
เป็นตัวแทนที่แท้จริงของความเป็นอิมพีเรียมมีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าไพรมาชของพวกเขาเองหลังจากที่ภารกิจลับเสร็จสิ้นแล้วเมาคาดอร์ยังมีภารกิจอันใหญ่หลวงนั่นก็คือการขึ้นสู่โกลเด้นโทรนนั่งแทนที่ The Emperor ในขณะนั้นผู้ซึ่งยืนอยู่เบื้องหน้า The Emperor คือไพรมาชผู้พักดีสองตนได้แก่โลโกดอนแห่ง Imperial Fist และแซงควิเนียสแห่ง Blood Angels ในขณะที่เมาคาดอร์ขึ้นนั่งบนบัลลังก์ทองคำเขาไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปจิตใจของเขานั้นถูกกลืนกินไปด้วยสมาธิที่ต้องใช้ในการควบคุมพลังจิตอันมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง The Emperor ได้ชี้ให้สองไพรมาชมองดูมนุษย์ธรรมดาคนนี้แม้ว่าเมาคาดอร์จะเป็นไซเกอร์ที่ทรงพลังแต่เขานั้นไม่ใช่แอสตาเตสไม่ใช่ไพรมาชเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งพระองค์ยังกล่าวต่ออีกว่าเมาคาดอร์จะสามารถต้านทานการโจมตีทางพลังจิตนี้ได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงแม้เขาจะทรงพลังเพียงใดแต่พลังทั้งหมดของเขานั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับ The Emperor ร่างกายจิตใจและวิญญาณของเขาจะถูกกลืนกินภายในเวลาไม่นานเมาคาดอร์ The Sigillite เป็นวีรบุรุษที่แท้จริงของมนุษยชาติเขาได้ปกป้องมนุษยชาติจากการทำลายล้างหลายครั้งและสุดท้ายก็ยังเสียสละตนเองเพื่อตอบสนองความปรารถนาสุดท้ายจากเพื่อนของเขานั่นก็คือ The Emperor หลังจากการปิดล้อมเทอร่านั้นได้ผ่านไปแล้วเป็นเวลา55วันเหล่าศัตรูจากกองทัพผู้ทรยศยังไม่สามารถผ่านประตูของ Imperial Palace เข้ามาได้แต่ทั้งสองฝ่ายก็รู้ดีว่าฝั่งที่กำลังจะพ่ายแพ้นั้นคือ Imperium และจุดยุทธศาสตร์ของการสู้รบนี้อยู่ที่ Eternity Gate ซึ่งฝ่าย Loyalist นั้นต้องปกป้องอย่างสุดความสามารถกลับกันฝ่ายผู้ทรยศก็ต้องรีบทำลายมันให้ได้ฮอรัสนั้นทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีและเขาต้องการจะจบการปิดล้อมนี้ก่อนที่กองกำลังเสริมของ Loyalist จากลีเจียนอื่นๆนั้นจะเดินทางมาถึงฮอรัสจึงเตรียมตัวที่จะเทเลพอร์ตลงพื้นผิวเทอร่าจากยานแม่เว้นฟูลสปิริตของเขาเพื่อเป็นผู้นำการโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยตนเองในขณะนั้นเอเรบัสนักบวชสูงสุดของเวิร์ดแบเรอร์สและผู้ทรยศคนสำคัญได้แจ้งข่าวให้ฮอรัสทราบว่าพันธมิตรปีศาจในมิติวอร์ปได้บอกว่ากองทัพ Dark Angels และ Space Wolf นั้นกำลังใกล้เข้ามาจะถึงเทอร่าแล้วและเลวร้ายไปกว่านั้นกองกำลังมหาศาลของ Ultra Marines ก็อยู่ไม่ไกลแล้วสถานการณ์นี้ทำให้ฮอรัสตระหนักว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงเขาจึงต้องเร่งรีบที่จะทำลายล้าง Imperial Palace และโค่นล้ม The Emperor ก่อนที่กำลังเสริมของ Loyalist นั้นจะมาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและชะตากรรมของ Imperium และมนุษยชาติกำลังแขวนอยู่บนเส้นได้เมื่อฮอรัสได้ยินข่าวว่ากองกำลังเสริมของ Imperium ใกล้จะมาถึงเขานั้นตกอยู่ในความสิ้นหวังทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายเขาต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อทำลาย Imperial Palace แต่ตัวฮอรัสเองนั้นก็รู้ดีว่ามันสายเกินไปแล้วและสิ่งสุดท้ายที่เขาเลือกจะทำนั่นก็คือตัดสินใจเล่นพนันที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตของเขาฮอรัสได้สั่งให้ปลดเกราะป้องกันยานเว้นฟูลสปิริตเพื่อเปิดทางให้กองกำลัง Loyalist สามารถบุกเข้ามาได้โดยตรงและแน่นอน The Emperor นั้นไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปพระองค์พร้อมด้วย Legio Custodes กองกำลังส่วนตัวอันทรงพลังพร้อมด้วยไพรมาแซงควิเนียสและโลโกดอนพร้อมด้วยเหล่า Space Marine ผู้เจนศึกจาก Imperial Fist และ Blood Angel ได้ทำการเทเลพอร์ตขึ้นไปยังยานเว้นฟูลสปิริตแต่การเทเลพอร์ตครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนพวกเขาพ
พบว่ากลุ่มของตนนั้นกระจัดกระจายไปตามส่วนต่างๆของยานและต้องต่อสู้ในพื้นที่แคบๆกับเหล่า Chaos Space Marine ผู้ช่ำชองในพื้นที่พวกเขาต้องหาทางบุกไปยังหอควบคุมยานเพื่อจัดการกับฮอรัสและผู้ที่สามารถมาถึงได้เป็นคนแรกนั่นก็คือไพรมาแซงวิเนียสที่ได้เผชิญหน้าอีกครั้งกับพี่ชายของเขาแม้ว่าฮอรัสจะพยายามโน้มน้าวให้แซงวิเนียสยอมจำนนต่อเคออสอีกครั้งโดยอ้างถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นในอดีตแต่แซงวิเนียสนั้นก็ยืนกรานปฏิเสธไม่ยอมถูกชักจูงเข้าสู่ความมืดและด้วยความโกรธนี้เองฮอรัสจึงลงมือโจมตีแซงวิเนียสโดยไม่ลังเลแม้ว่าแซงวิเนียสนั้นจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งแต่เขาก็อ่อนล้าจากการต่อสู้มากมายบนเทอร่าบวกกับการรับมือกับเกรเตอร์ดีมอนเมื่อเทียบกับฮอรัสซึ่งบัดนี้อยู่ในจุดสูงสุดของพลังแห่งเคออสมาพร้อมด้วย Mark of Chaos มากมายบนร่างกายทำให้เขาแข็งแกร่งเกินกว่าที่แซงวิเนียสจะต้านทานได้ฮอรัสสังหารไพรมาชผู้เป็นดั่งเทวดาด้วยความโหดเหี้ยมจากการปะทะกันในครั้งนี้ได้มีบันทึกใน Imperial Records กล่าวว่าก่อนที่แซงวิเนียสนั้นจะเสียชีวิตเขาได้สร้างรอยรั่วเล็กๆในเกราะ Terminator Armor ของฮอรัสซึ่งภายหลังนั้นสิ่งนี้จะช่วยให้ The Emperor ได้เปรียบในการต่อสู้กับ War Master เมื่อ The Emperor มาถึงสะพานควบคุมยานพระองค์พบร่างไร้ชีวิตของแซงวิเนียสนอนอยู่แทบเท้าของฮอรัสภาพตรงหน้านั้นได้สร้างความโศกเศร้าและความเดือดดาลให้กับ The Emperor แต่มันได้เป็นสิ่งย้ำเตือนกับพระองค์ว่าบัดนี้ฮอรัสนั้นไม่ใช่ไพรมาชอีกต่อไปแต่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและชั่วร้ายอย่างแท้จริงฮอรัสได้เย้ยหยัน The Emperor โดยกล่าวหาว่าพระองค์นั้นโง่เขลาที่ปฏิเสธพลังที่เคออสมอบให้มากกว่านั้นฮอรัสนั้นยังเสนอว่าหาก The Emperor คุกเข่าต่อหน้าเขานั้นจะไว้ชีวิตพระองค์ The Emperor รู้ดีว่านี่คือกับดักที่เก่าแก่และร้ายกาจการชักจูงแบบเดียวกันที่ดึงฮอรัสให้เข้าสู่ความมืดมิดพระองค์รู้ดีว่าขณะนี้ฮอรัสนั้นไม่ใช่ลูกชายคนเดิมของพระองค์ที่เคยรักและไว้วางใจอีกต่อไปแต่เป็นเพียงเครื่องมือของพลังแห่งความมืดจากมิติวอร์ปที่มุ่งหมายทำลายล้างทุกสิ่งที่มนุษยชาติได้สร้างขึ้นมาเมื่อ The Emperor เผชิญหน้ากับฮอรัสผู้ซึ่งบัดนี้ถูกพลังแห่งเคออสครอบงำจนหมดสิ้นพระองค์กล่าวด้วยเสียงอันทรงอำนาจว่าฮอรัสเป็นเพียงทาสที่ถูกหลอกใช้ของเคออสหาใช่ผู้ปกครองเพราะไม่มีมนุษย์คนใดสามารถอ้างตัวว่าเป็นมากกว่าหมากตัวหนึ่งในแผนการอันชั่วร้ายของพลังเคออสได้สิ้นเสียงของ The Emperor ฮอรัสคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวและปลดปล่อยสายฟ้าพลังจิตใส่ The Emperor แต่พระองค์สามารถทำลายมันก่อนได้อย่างไม่ยากเย็นในห้องบังคับการของ Vengeful Spirit ยานรบขนาดมือมาการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างพ่อและลูกชายผู้ตกสู่ความมืดมิดได้เริ่มต้นขึ้นมันเป็นการต่อสู้ที่ทั้งร่างกายและจิตใจต่างปะทะกันในระดับที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจได้และแม้ว่า The Emperor จะเป็นนักรบและไซเกอร์ที่ทรงพลังที่สุดใน Imperium แต่ความรักที่พระองค์ยังคงมีให้ฮอรัสซึ่งเป็นลูกชายคนแรกของพระองค์ทำให้พระองค์ลังเลที่จะใช้พลังทั้งหมดเพื่อทำลายฮอรัสเพราะความลังเลนี้ทำให้การต่อสู้ของ The Emperor ในช่วงแรกเป็นไปได้อย่างยากลำบากเพราะทางฝั่งฮอรัสนั้นโจมตีด้วยความดุร้ายและไม่หยุดยัง้งพลังแห่งเคออสที่ครอบงำเขาทำให้เขานั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกินกว่ามนุษย์จะต้านทานได้ฮอรัสใช้พลังไซคิกทำลายเกราะอกของ The Emperor และตัดเอ็นข้อมือขวาของพระองค์จนทำให้พระองค์นั้น
ไม่สามารถที่จะใช้อาวุธได้ หลังจากนั้นฮอรัสยังปลดปล่อยพลังจิตอันรุนแรงเผาใบหน้าของ The Emperor จนเสียโฉมและทำลายดวงตาข้างหนึ่งของพระองค์ทั้งยังฉีกแขนขวาของ The Emperor ออกจากร่างและด้วยความโกรธที่ท่วมท้นฮอรัสยกร่างกายที่แตกหักของ The Emperor ขึ้นเหนือหัวและทุ่มลงกับพื้นด้วยความโหดเหี้ยมการกระทำที่โหดร้ายและเยือกเย็นนี้ได้ปลุก The Emperor ให้ตื่นขึ้นจากความลังเลพระองค์ตระหนักว่าฮอรัสได้สูญเสียตัวตนทั้งหมดให้กับเคออสและมนุษยชาติกำลังเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้ายหากปล่อยให้ฮอรัสและเหล่าเทพแห่งความมืดปกครองอิมพีเรียมได้ The Emperor จึงรวบรวมพลังจิตทั้งหมดของพระองค์ปลดปล่อยลำแสงพลังงานบริสุทธิ์ที่พุ่งทะลวงเกราะป้องกันจิตของฮอรัสการโจมตีนี้ทำให้ฮอรัสรู้ตัวในช่วงสุดท้ายว่าพลังแห่งเคออสนั้นได้ทอดทิ้งเขาไปแล้วขณะที่เขามองเข้าไปในดวงตาของพระบิดาฮอรัสนั้นก็หลั่งน้ำตาแห่งความสำนึกผิดออกมาและร้องขอต่อ The Emperor ว่าให้อภัยแก่เขาด้วยแม้ว่า The Emperor จะเห็นความเสียใจในดวงตาของฮอรัสแต่พระองค์รู้ดีว่าหากเคออสมีโอกาสพวกมันจะคืนชีพให้ฮอรัสและในครั้งต่อไปจะไม่มีใครจุดยั้งพวกมันได้อีกพระองค์จึงสลัดความรักและความเมตตาทั้งหมดออกจากจิตใจและฉีกดวงวิญญาณของฮอรัสออกจากความเป็นจริงโดยสิ้นเชิงทั้งในโลกทางกายภาพและในมิติวอร์ปฮอรัสถูกลบเลือนจากการดำรงอยู่เป็นชัยชนะที่เจ็บปวดสำหรับ The Emperor ความพ่ายแพ้ของฮอรัสส่งแรงกระเพื่อมทางจิตที่แผ่กระจายไปทั่วระบบสุริยะปีศาจแห่งเคออสถูกผลักดันกลับสู่มิติวอร์ปอีกครั้งและเหล่าเทรเตอร์ลีเจียนส์บนดาวเทอราก็รู้สึกถึงความสูญเสียของพลังเคออสภายในเสี้ยววินาทีพวกเขาตระหนักได้แล้วว่าฮอรัสผู้เป็นผู้นำของพวกเขาได้พ่ายแพ้แก่ The Emperor แล้วและในขณะเดียวกันความโกรธแค้นจากการเสียชีวิตของไพรมาสแซงวิเนียสได้ปลุกบางสิ่งในเหล่า Blood Angels ขึ้นมามันคือความบ้าคลั่งที่ต่อมาจะรู้จักกันในนาม Black Rage เหล่า Blood Angels ที่คลุ้มคลั่งพุ่งออกไปโจมตีเหล่าผู้ทรยศที่กำลังล่าถอยพวกเขาฟาดฟันศัตรูด้วยความดุร้ายกองกำลังเทรเตอร์ลีเจียนส์ที่เหลืออยู่บนดาวเทอราต่างหลบหนีด้วยความหวาดกลัวจากความบ้าคลั่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ของ Blood Angels The Emperor ได้ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อมนุษยชาติแม้ว่ามันจะแลกมาด้วยความสูญเสียอันใหญ่หลวงทั้งในด้านจิตใจและร่างกายของพระองค์เองเทอร่ารอดพ้นจากการล่มสลายแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ความพ่ายแพ้ของกองทัพเคออสบนเทอร่ากลายเป็นฝันร้ายสำหรับเหล่าผู้ทรยศการล่าถอยที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องกลายเป็นการนองเลือดครั้งยิ่งใหญ่เหล่า Chaos Space Marine นับพันรวมถึง Chaos Titans ล้มตายระหว่างการพยายามที่จะหลบหนีกลุ่มผู้ที่ล้าหลังถูกกวาดล้างด้วย Blood Angels ที่อยู่ในสภาวะ Black Rage พวกเขาโจมตีด้วยความบ้าคลั่งอย่างไม่ลดละจนไม่เหลือที่ว่างสำหรับความเมตตาหรือการยั้งคิดถึงแม้เวลาจะผ่านไปสักพักแต่ยังมีทหารบางคนของ Blood Angels ยังคงเดินไปทั่วสนามรบด้วยความบ้าคลั่งและไร้สติพวกเขาถูกทำลายร่างของ Chaos Space Marine ที่แตกเป็นเสียงๆโดยไม่มีความคิดหรือการควบคุมเหลืออยู่พื้นที่หน้าพระราชวังของ Imperium บัดนี้ถูกอาบไปด้วยเลือดของเหล่าผู้ทรยศและพวกนอกรีดเป็นภาพที่สะท้อนถึงความโหดร้าย
และการเสียสละที่เกิดขึ้นเพื่อปกป้องดวงดาวเทอร่าในขณะเดียวกันโรโกดอนไพรมาแชงอิมพีเรียลฟิสได้ต่อสู้ฝ่าทางขึ้นมาจนถึงหอควบคุมยานรบเวนฟูสปิริตแต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นภาพที่น่าสลดใจร่างไร้ชีวิตของแซงควิเนียสนอนอยู่ข้างร่างของ The Emperor ที่บัดนี้ถูกทำลายจนเกือบหมดสภาพถึงแม้ Emperor นั้นจะมีพลังที่แทบจะเป็นอมตะแต่พระองค์ก็ใกล้ถึงจุดจบแล้วด้วยพลังชีวิตที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดจากการปกป้องโกลเด้นโทรนและการต่อสู้กับฮอรัสขณะนี้ The Emperor นั้นแทบจะไม่สามารถเปล่งเสียงได้อีกต่อไปทำได้เพียงกระซิบคำสั่งให้โลโกดอนพาพระองค์กลับไปยังโกลเด้นโทรนในส่วนลึกสุดของ Imperial Palace แม้ว่าความหวังในการรักษาชีวิตของ The Emperor นั้นจะริบหรี่มากๆแต่ดอนไม่ลังเลที่จะปฏิบัติตามคำสั่งเขารีบเคลื่อนย้ายร่างที่เปราะบางของ The Emperor กลับไปยังห้องบัลลังก์ทองคำทันทีเมื่อดอนพาร่างที่บอบช้ำของ The Emperor เดินทางมาถึงโกลเด้นโทรนสิ่งที่พวกเขาพบนั่นก็คือเมาคาดอร์ The Sigillite ซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์และกำลังใกล้จะสิ้นลมพลังจิตมหาศาลที่เขาต้องแบกรับเพื่อรักษาเสถียรภาพของโกลเด้นโทรนได้กัดกินจิตใจและร่างกายของเขาอย่างไม่อาจจะต้านทานได้เวลาเหลือเพียงน้อยนิดก่อนที่ชะตากรรมของมนุษยชาติจะถูกตัดสินร่างของเมาคาดอร์ The Sigillite ถูกกลืนกินโดยพลังจิตมหาศาลที่พุ่งเข้าใส่ร่างกายของเขาอย่างไม่หยุดหย่อนพายุแห่งจิตวิญญาณที่ทรงพลังอย่างไม่อาจวัดได้นี้เริ่มทำลายทุกสิ่งที่เขามีขณะที่เทคพรีสพยายามปรับแต่งโกลเด้นโทรนอย่างเร่งด่วนเพื่อรองรับ The Emperor และก่อนที่เมาคาดอร์จะถูกตัดการเชื่อมต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาถูกส่งผ่านไปยัง The Emperor เป็นครั้งสุดท้ายเป็นการฉีดพลังงานอันล้ำค่าที่ช่วยยืดเวลาให้ The Emperor อยู่รอดพอที่จะถูกย้ายไปยังบัลลังก์ทองคำได้สำเร็จภายในไม่กี่นาทีหลังจากการตัดการเชื่อมต่อร่างของเมาคาดอร์นั้นก็แปรสภาพเป็นผงธุลีที่ปลิวไปตามพื้นหินการกระทำสุดท้ายนี้ได้กลายเป็นพรอีกครั้งจากซิจิไลท์สิ่งนี้ทำให้เหล่าผู้ดูแลอิมพีเรียมได้ตระหนักถึงวิธีการที่จะรักษาชีวิตของ The Emperor ให้ยืนยาวและวิธีการนั้นคือการนำพลังงานจากไซเกอร์รายอื่นๆมาเสียสละเพื่อป้อนพลังให้กับพระองค์กระบวนการนี้กลายเป็นหน้าที่ที่ไม่มีวันสิ้นสุดในการตามหาและนำไซเกอร์กลับมายังโกลเด้นโทรนเพื่อเสียสละชีพในการรักษาพระองค์ไว้และเพื่อปิดประตูของ Imperial Webway ที่ยังคงโหมกระหน่ำด้วยพลังแห่งเคออสพลังสุดท้ายจากเมาคาดอร์ไม่เพียงช่วยยืดเวลาชีวิตของ The Emperor แต่ยังทำให้พระองค์นั้นสามารถกล่าวคำสั่งสุดท้ายได้พระองค์ขอให้อิมพีเรียมยังคงต่อสู้เพื่อปลดปล่อยมวลมนุษยชาติจากพลังแห่งเคออสและความโง่เขลาที่คอยกัดกินมันอยู่เมื่อกล่าวคำสั่งสุดท้ายนี้เสร็จพระองค์ก็เข้าสู่ความเงียบงันร่างที่แตกสลายของพระองค์ถูกฝังอยู่ในกลไกของโกลเด้นโทรนและแม้ว่าร่างกายจะถูกทำลายแต่จิตวิญญาณของพระองค์ยังคงแข็งแกร่งและจะเป็นเช่นนั้นไปตลอดกาล The Emperor ยังคงชี้นำอิมพีเรียมจากบัลลังก์ทองคำผ่านกระแสพลังจิตที่เหล่า High Lords of Terra จะแปลความและปฏิบัติตามแม้ว่าพระองค์นั้นจะดูเหมือนเป็นเพียงเปลือกที่แตกสลายแต่บทบาทของพระองค์ยังคงสำคัญพระองค์ยังคงปกป้องอิมพีเรียมโดยรักษาเส้นทางในเว็บเวย์ให้ปลอดภัยและทำให้แสงแห่งแอสโทรโนมิแคนยังคงส่องสว่างในความมืด
เพื่อให้เหล่านักเดินทางแห่งอิมพีเรียมใช้ในการนำทางมีบางคนยังคงกล่าวว่าแม้ในเวลานี้นั้น The Emperor ยังคงต่อสู้กับพลังแห่ง Chaos พระองค์ทำหน้าที่เป็นกำแพงกันระหว่างปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดกับโลกแห่งความเป็นจริงปกป้องมนุษยชาติจากการถูกครอบงำหรือทำลายล้างทางจิตใจมนุษยชาติรอดพ้นจากช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของประวัติศาสตร์แต่มันต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงเกินจะจินตนาการจักรวรรดิที่เคยรุ่งเรืองของมนุษยชาติบัดนี้เหลืออยู่เพียงซากปรักหักพังหลังสงครามฮอรัสเฮเรซีที่โหดร้ายโลกหลายร้อยดวงถูกทำลายหรือยังคงถูกแปดเปื้อนจากความวิปลาสของเคออสกองกำลังของอิมพีเรียมครึ่งหนึ่งได้หันไปเป็นฝ่ายทรยศบางส่วนล่าถอยเข้าสู่ส่วนลึกที่มืดมิดของกาแล็กซีหรือหลบซ่อนใน Eye of Terror ดินแดนแห่งมิติวอร์ปที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความมืดดาวเคราะห์หลายดวงที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกอบกู้ได้อีกต่อไปกองเรือของอิมพีเรียมต้องดำเนินปฏิบัติการ Exterminatus หรือระเบิดถล่มดาวเคราะห์ดวงนั้นทำลายชีวิตทั้งหมดและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นหินที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างไร้ชีวิตแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นเจตนารมณ์ของ The Emperor ที่ต้องการให้อิมพีเรียมยังคงเป็นแสงสว่างแห่งระเบียบและความก้าวหน้าแต่ความเป็นจริงหลังสงครามทำให้สิ่งนี้แทบเป็นไปไม่ได้อิมพีเรียมต้องเข้าสู่ยุคที่ยากลำบากคล้ายคลึงกับช่วงศตวรรษที่ 21 ของมนุษยชาติที่การกดขี่และความไม่รู้นั้นได้กลายเป็นปัญหาหลักของสังคมอิมพีเรียมในยุคนี้ใช้การควบคุมประชากรในระดับที่สูงขึ้นมากสิ่งนี้เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถปฏิเสธได้โดยสถานการณ์ที่เลวร้ายการคงอยู่ของอิมพีเรียมจำเป็นต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดและไม่สามารถอ่อนข้อได้โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกองกำลังทหารอย่างหนักเหล่าลอร์ดออฟเทอราและไพรมาชที่เหลืออยู่ต้องร่วมมือกันเพื่อประคับประคองอิมพีเรียมที่กำลังแตกสลายพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังทรยศที่ยังคงกระจัดกระจายอยู่ทั่วกาแล็กซีและเลวร้ายยิ่งกว่านั้นเผ่าพันธุ์ซีนอสอย่างออกเอลดาและต่อมาคือทีรานิดส์ได้ฉวยโอกาสในช่วงเวลานี้ที่มนุษยชาติกำลังอ่อนแอเพื่อโจมตีและทำลายล้างดาวเคราะห์ของอิมพีเรียมที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ในเวลานั้นแม้จะมีความยากลำบากและภัยคุกคามนานับประการจักรวรรดิของมนุษยชาติก็ยังคงยืนหยัดแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากอุดมคติที่ The Emperor เคยฝันถึงแต่จักรวรรดินี้ก็ยังคงเป็นความหวังที่ดีที่สุดสำหรับการอยู่รอดของมนุษยชาติพวกเขาไม่ถูกตัดขาดและแยกตัวออกจากกันเหมือนในยุค Age of Strife และในไม่ช้าอิมพีเรียมนั้นจะฟื้นฟูพลังของตนเองได้ในระยะเวลา 10,000 ปีที่กำลังจะมาถึงเมื่อมหาสงครามฮอรัสเฮเรซีมาถึงจุดสิ้นสุดจักรวรรดิของมนุษยชาติยังคงห่างไกลจากคำว่าปลอดภัยแต่พวกเขาได้กลับมาควบคุมสถานการณ์และกดดันเหล่าเทรเตอร์ลีเจียนส์ที่บัดนี้กำลังหนีออกจากดินแดนของอิมพีเรียมด้วยความเร่งรีบกำลังหลักของอิมพีเรียมในเวลานี้อยู่ที่อัลตรามารีนส์ลีเจียนซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างพิเศษเนื่องจากพวกเขาไม่ได้รับความเสียหายร้ายแรงจากสงครามครั้งนี้เนื่องจากได้รับคำสั่งให้ไปประจำการอยู่ไกลจากสงครามของฮอรัสเมื่อลูบูเต้กาลิมานนำกองกำลังของเขามาถึงเทอราเขาได้พบกับภาพที่เต็มไปด้วยความสยดสยองและความสิ้นหวัง The Emperor
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเกินกว่าจะรักษาได้เหล่า Space Marine นับไม่ถ้วนต้องสละชีวิตเพื่อปกป้อง Imperial Palace แม้กาลิมานจะมาถึงพร้อมกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่แต่มันสายเกินไปที่จะสร้างผลกระทบใดๆต่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้กองทัพ Loyalist Legions ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นที่อีสวานเทอร่าหรือสมรภูมิอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนรวมถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของ Imperial Guard และ Mechanicum ที่ต้องสละชีวิตไปหลายล้านคนดาวเคราะห์มากมายถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงบางดวงถึงขั้นไม่สามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้อีกต่อไปในขณะที่สงครามครั้งนี้ได้ตัดสินชะตากรรมของอิมพีเรียมมันก็ได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในโครงสร้างของมันมนุษยชาติรอดชีวิตมาได้แต่ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงเกินขนานับเหล่าอัลตร้ามารีนส์กลายเป็นเสาหลักของความหวังในการฟื้นฟูอิมพีเรียมแต่การสูญเสียครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดและภัยคุกคามยังคงรออยู่ในเงามืดของกาแล็กซีหนึ่งในสิ่งที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของอิมพีเรียมไว้ได้หลังจากมหาสงครามฮอรัสเฮเรซีนั่นก็คืออัลตร้ามารีนส์ลีเจียนเพราะพวกเขาถูกกันออกจากสงครามโดยตัวของฮอรัสเองซึ่งฮอรัสนั้นหวาดกลัวต่อพวกเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากอัลตร้ามารีนส์มีความสามารถเชิงกลยุทธ์อันเหนือชั้นเป็นหนึ่งในลีเจียนส์ที่ไม่สามารถถูกชักจูงเข้าสู่ความมืดได้และที่สำคัญที่สุดคือจำนวนกำลังพลที่ล้นหลามในขณะที่ลีเจียนส์อื่นๆโดยทั่วไปแล้วมีจำนวน Space Marine เฉลี่ยอยู่ประมาณ 100,000 คนอัลตร้ามารีนส์นั้นกลับมีจำนวนถึง 250,000 คนนี่เป็นผลมาจากความโชคดีและการจัดการที่ยอดเยี่ยมของโลโบเต้กาลิมานลีเจียนของพวกเขาได้รับกำลังพลมาจากระบบดาวที่มีแหล่งทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเหมาะสมสำหรับการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมเข้าสู่โปรแกรมแอสตาเตสกาลิมานผู้ซึ่งเป็นนักวางแผนและเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมได้นำพาลีเจียนของพวกเขาให้เจริญรุ่งเรืองในยุคแห่งครูเสดโดยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรและความสามารถเชิงบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในช่วงเวลาที่เหล่าเทรเตอร์ลีเจียนต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างมหาศาลและสูญเสียผู้นำหลักอย่างฮอรัสความแตกแยกและความหวาดกลัวได้เริ่มแผ่กระจายในกองทัพทรยศบางกลุ่มถูกครอบงำด้วยความสำนึกผิดหรือเสียใจกับการทรยศต่ออิมพีเรียมความวุ่นวายนี้เปิดโอกาสให้กาลิมานใช้ประโยชน์จากลีเจียนอันใหญ่โตของเขาในการกระจายกองกำลังอัลตร้ามารีนออกไปทั่วอิมพีเรียมเพื่อช่วยให้ลีเจียนที่พักดีอื่นๆสามารถรวบรวมกำลังพลและเสริมกำลังด้วย Space Marine ใหม่ที่กำลังอยู่ในโปรแกรมฝึกอบรมพวกเขาถูกเร่งกระบวนการฝึกให้เร็วขึ้นเพื่อเติมเต็มช่องว่างในกองกำลังที่เกิดจากความสูญเสียในสงครามในทางกลับกันเหล่าผู้ทรยศแทบไม่มีโอกาสที่จะทำเช่นนี้ได้เพราะอัลต้ามารีนส์จะขัดขวางทุกความพยายามที่พวกเขาจะพยายามจัดหาทรัพยากรหรือสรรหาทหารใหม่สำหรับลีเจียนที่เสียหายมากกว่านั้นยังถูกก่อกวนและโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยเดดวอชซึ่งขณะนี้ต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้นหลายคนในกลุ่มนี้มุ่งมั่นที่จะล้างแค้นอย่างสูงสุดสำหรับการทำลายลีเจียนที่ครั้งหนึ่งเคยภาคภูมิใจของพวกเขาและมากกว่านั้นการกระทำทั้งหมดเพื่อเป็นการเชิดชูดิเอ็มเพอเรอร์ผู้เป็นที่รักยิ่งของทุกคนเพราะฉะนั้นพวกเขาจะไม่เสียเวลาในการประหารชีวิตเหล่าผู้ทรยศที่ถูกชักนำสู่ความมืด
และช่วยเหลือดาวเคราะห์ต่างๆในการกำจัดพวกลัทธินอกรีดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนการต่อสู้ระหว่าง The Emperor และ Horus พระองค์ได้รับสั่งให้จัดตั้ง Inquisition หน่วยงานลับที่มีหน้าที่ตรวจสอบและกำจัดภัยคุกคามจากความชั่วร้ายของ Chaos การเฝ้าดูเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความหวาดระแวงเช่นเดียวกับที่อารยธรรม Interrex เคยมีเมื่อหลายปีก่อนในระหว่างการเจรจากับฮอรัสและลูน่าวูฟในการเจรจาหลายปีก่อนหน้านี้และในเวลาต่อมา Inquisition ได้รับการสนับสนุนจาก Grey Knights หน่วยพิเศษที่เป็นส่วนหนึ่งของ Space Marine และเป็นหน่วยลับสุดยอด Grey Knight ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการตามหาและกำจัดร่องรอยของการปนเปื้อนจาก Chaos รวมถึงการต่อสู้กับศัตรูที่อันตรายที่สุดของ Imperium พวกเขาคือสายลับและนักรบที่ปฏิบัติภารกิจในเงามืดของ Imperium การทำลายล้างศัตรูของมนุษยชาติด้วยพลังและความเชื่อที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ช่วงเวลาหลังสงครามนี้จะถูกขนานนามว่า The Great Scoring ในช่วงเวลานี้อัลตร้ามารีนส์และลีเจียนผู้พักดีที่เหลือรอดได้ดำเนินการตามคำสั่งสุดท้ายของ The Emperor อย่างเคร่งครัดแม้ว่าเหล่าเทรเตอร์ลีเจียนผู้ทรยศจะหลบหนีด้วยความโกลาหลไปทั่วแต่ในอีกหลายปีต่อมามันก็ปรากฏชัดว่าบางกองทัพนั้นได้สร้างป้อมปราการในโลกที่ห่างไกลกองทัพเหล่านี้ก็คือ Night Lords Alpha Legion และ Iron Warriors และมันต้องใช้เวลาอีกหลายทศวรรษกว่าที่จะสามารถทำลายพวกเขาได้จนเหล่าผู้ทรยศจะล่าถอยไปยัง Eye of Terror หลังจากช่วงเวลาการกวาดล้าง Chaos Imperium ต้องเผชิญหน้ากับความจริงของสถานการณ์และเริ่มวางแผนสำหรับอนาคตช่วงเวลานี้ถูกเรียกว่า The Reformation หลังจากสามารถกำจัดกองกำลัง Chaos ที่เหลือเป็นส่วนใหญ่ได้สำเร็จยังคงมีปัญหาที่เหลืออยู่นั่นก็คือวิธีการที่ Imperium นั้นจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งมันจำเป็นต้องมีแผนการที่ชัดเจนสำหรับการฟื้นฟูขยายและปกป้อง Imperium ลูบูเต้เกาลิมานรับหน้าที่นำทัพในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเขาเป็นผู้วางรากฐานสำหรับโครงสร้างทางการทหารของ Imperium ที่จะดำรงอยู่ต่อไปอีก10,000 ปีเกาลิมานเห็นว่าสาเหตุของการทรยศครั้งนี้นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับอารมณ์ของไพรมาชแต่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ไม่มั่นคงของมนุษย์เขาเชื่อว่าความไม่มั่นคงนี้ต้องถูกจัดการอย่างเป็นระบบและการมอบกองทัพ Space Marine ขนาดใหญ่ให้แก่บุคคลเพียงคนเดียวไม่ว่าคนนั้นจะเป็นดังเทพเจ้าก็ตามสิ่งนี้อาจนำไปสู่ปัญหาในที่สุดเกาลิมานจึงออกแบบระบบใหม่ที่เรียกว่า Codex Astartes โดยแบ่งลีเจียนใหญ่ๆออกเป็นหน่วยย่อยที่เรียกว่า Chapters โดยแต่ละ Chapters นั้นสามารถมี Space Marine ได้เพียง 1,000 นายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายอำนาจและลดโอกาสของการทรยศในอนาคต Codex Astartes นั้นไม่เพียงเป็นแค่เอกสารทางการทหารแต่กลายเป็นรากฐานของกองกำลังแอสตาเตสทั้งหมดในยุคต่อๆมาเป็นการตอบสนองต่อความผิดพลาดในอดีตและเป็นรากฐานใหม่สำหรับอนาคตของอิมพีเรียมหลังจากมหาสงครามฮอรัสเฮเรซีโลโบเต้กาลิมานได้ตระหนักถึงปัญหาอันตรายที่เกิดจากโครงสร้างของ Space Marine Legions แบบเดิมๆโดยมีฮอรัสผู้เป็นวอร์มาสเตอร์สามารถบัญชากองทัพขนาดมหึมาที่ประกอบด้วยนักรบแอสตาเตสหลายแสนคน
ด้วยขนาดและพลังเช่นนี้หากไพรมาชคนหนึ่งหลงผิดหรือถูกชักนำด้วยอิทธิพลที่ผิดพลาดผลที่ตามมาจะเป็นความหายนะอย่างมหาศาลเกาลิมานมองว่าการปล่อยให้โครงสร้างนี้ดำเนินต่อไปจะเป็นเรื่องไร้ความรับผิดชอบโดยเฉพาะเมื่อรู้แล้วว่าแม้แต่ไพรมาชเองก็ยังมีโอกาสถูกชักจูงเหมือนมนุษย์ธรรมดาเกาลิมานเสนอให้ปรับโครงสร้างกองกำลังของอิมพีเรียมครั้งใหญ่เขาเริ่มโดยการแบ่งแยกและสร้างความแตกต่างในกองกำลังทหารของอิมพีเรียมโดยส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันระหว่างพวกเขาด้วยวิธีนี้เขาหวังว่ากองทัพต่างๆจะยากต่อการถูกโน้มน้าวหรือรวมตัวกันหากมีการก่อกบฏขึ้นอีกและวิธีนี้จะทำให้ยากต่อการรวบรวมกำลังเพื่อเปิดฉากสงครามครั้งใหญ่ก่อนที่จะถูกปราบปรามลงได้ในช่วงก่อนสิ้นสุดสงครามฮอรัสเฮเรซีการบริหารอิมพีเรียมเคยอยู่ในมือของ Council of Terra กลุ่มบุคคลเหล่านี้ทำหน้าที่บริหารอิมพีเรียมในชีวิตประจำวันแต่พวกเขามักจะถูกเหล่าไพรมาชดูหมิ่นว่าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาและไม่ยอมให้ไพรมาชเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารนี้อย่างไรก็ตามคำสั่งของ The Emperor ได้สั่งให้เมาคาดอร์รวบรวมกลุ่มบุคคลใหม่ที่มีความไว้วางใจได้และมีความภักดีสูงสุดมากกว่านั้นต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งกลุ่มบุคคลเหล่านี้จะกลายมาเป็น High Lords of Terra ผู้ปกครองอิมพีเรียมในยุคต่อไปนับพันปี High Lords จะใช้การกระซิบพลังจิตของ The Emperor เพื่อแปลความและปฏิบัติตามเจตจำนงของพระองค์โดยพวกเขามีหน้าที่บริหารจัดการอิมพีเรียมและทำให้มันสามารถคงอยู่ต่อไปได้ในยุคแห่งความมืดนี้การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้คือการก่อตั้ง Space Marine ใหม่เกาลิมานเล็งเห็นว่าขนาดมหึมาของ Legions คือปัญหารากฐานที่นำไปสู่การทรยศในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้เขาจึงประกาศ Second Founding 7 ปีหลังจากการตายของฮอรัสเหล่า Loyalist Legions ที่เหลืออยู่จะถูกแบ่งออกจากหน่วยใหญ่ที่มีนักรบหลายแสนคนให้กลายเป็น Chapters ที่มีขนาดเล็กลงโดยมีนักรบเพียง 1,000 นายต่อ Chapter นับจากนี้ Legion Astartes จะถูกเรียกว่า Adeptus Astartes อย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามแผนการของเกาลิมานนั้นไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์โลโกดอนแห่ง Imperial Fist และรีแมนรัสจาก Space Wolf ขัดขานเรื่องนี้อย่างรุนแรงเนื่องจากพวกเขามองว่านี่คือการรื้อถอน Legions ที่พวกเขารักและภาคภูมิใจแต่ไพรมาชอย่างจักรไทยข่านแห่งไวสกาและโคแร็กซ์แห่งเรเวนการ์ดสนับสนุนเกาลิมานในเรื่องนี้และ High Lords of Terra ก็เห็นด้วยกับความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกาลิมานไม่เพียงแต่ปรับโครงสร้างของกองกำลังเท่านั้นแต่ยังวางรากฐานกฎระเบียบใหม่สำหรับแอสตาเตสผ่านเอกสารที่เป็นตำนานของเขา Codex Astartes ซึ่งกำหนดกฎและแนวทางปฏิบัติสำหรับการจัดระเบียบยุทธวิธีและลำดับการรบของ Space Marine Chapters เอกสารนี้กลายเป็นคู่มือที่กำหนดรูปแบบและการปฏิบัติของ Astartes ในยุคต่อมาและช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำรอยในอนาคตใน Codex Astartes นั้นเกาลิมานได้กำหนดกฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ซ้ำรอยที่เกิดขึ้นในฮอรัสเฮเรซีตัวอย่างหนึ่งก็คือการห้ามแนวปฏิบัติของ Divinian Lodge หรือ Munivol ซึ่งฮอรัสได้สนับสนุนในช่วงสงคราม
และสิ่งนี้กลายเป็นต้นเหตุของการทรยศในหลายลีเจียนการจัดตั้งกลุ่มลับเหล่านี้กลายเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเคร่งครัดในยุคของแอสตาเตสสมัยใหม่สำหรับหลายแชปเตอร์ของ Space Marine Codex Astartes เป็นคู่มือที่มีประโยชน์ในการกำหนดโครงสร้างและการปฏิบัติแต่สำหรับ Ultra Marine มันกลายเป็นพระคัมภีร์ซึ่งถูกยึดถือด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด Ultra Marines และแชปเตอร์ที่แยกตัวออกมาจากพวกเขายึดมั่นในแนวทางของเกาลิมานในฐานะหลักการศักดิ์สิทธิ์ในการดำรงชีวิตและการต่อสู้แต่ในทางกลับกันแชปเตอร์อย่าง Blood Angels Dark Angels และ Space Wolf กลับนำโคเด็กไปใช้เพียงบางส่วนเท่านั้นแสดงถึงความไม่เห็นด้วยที่ยังคงหลงเหลือจากการตัดสินใจในครั้งนี้ส่วนหนึ่งของการต่อต้านนี้อาจเกิดจากความรู้สึกที่ว่าการที่เกาลิมานได้รับอนุญาตให้กำหนดโครงสร้างในอนาคตของแอสตาเตสทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเพราะเขาแทบไม่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันเทอร่าระหว่างสงครามฮอรัสเฮเรซีอย่างไรก็ตามแม้จะมีความไม่พอใจเหล่านี้การประเมินอย่างเป็นกลางก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีไพรมาชคนใดที่เหมาะสมกับภารกิจนี้มากกว่าเกาลิมานในมุมมองที่กว้างขึ้นโคเด็กแอสตาเตสเป็นความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตนั้นเกิดขึ้นได้อีกและสร้างความมั่นคงในโครงสร้างของแอสตาเตสแต่สิ่งที่น่าเศร้าคือวิสัยทัศน์ของ The Emperor ในการสร้างอารยธรรมมนุษย์ที่ปลอดจากลัทธิและความเชื่องมงายแผนการที่ไร้เหตุผลนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จความล้มเหลวทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่ทรงพลังหรือปีศาจแห่งมิติวอร์ปหากแต่เป็นความผิดพลาดที่อยู่ภายในธรรมชาติของมนุษย์เอง The Emperor ผู้ซึ่งใช้เวลากว่าหลายพันปีศึกษาและสังเกตมนุษยชาติยังคงไม่สามารถป้องกันมนุษย์จากการเดินซ้ำรอยความผิดพลาดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าและนี่คือโศกนาฏกรรมมันยิ่งใหญ่ยุคแห่งอิมพีเรียมในปัจจุบันกลายเป็นยุคของระบบราชการเผด็จการและความไร้เหตุผลยุคที่การเจริญเติบโตเกิดขึ้นอย่างเชื่องช้าและเต็มไปด้วยการขดขี่จากชนชั้นปกครองแม้มนุษยชาติจะรอดพ้นจากการล่มสลายครั้งใหญ่ในสงครามของฮอรัสเฮเรซีแต่ราคาที่ต้องจ่ายคืออิสรภาพความเชื่อมั่นในความหวังและความก้าวหน้าที่แท้จริงยุคแห่งการเจริญเติบโตช้าลงและการกดขี่ได้กลับคืนสู่ความเชื่อทางศาสนาอีกครั้งในรูปแบบที่น่าผิดหวังขณะที่ The Emperor ผู้ซึ่งเคยเป็นแสงสว่างและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติบัดนี้นั่งนิ่งอยู่บนโกลเด้นโทรนไม่สามารถชี้นำหรือทำตามเจตจำนงของพระองค์ได้อีกต่อไปความคิดของพระองค์ที่เหลืออยู่บัดนี้เราแทบจะรับรู้ได้เพียงเศษเสี้ยวและยังคงเป็นปริศนาตลอดเวลามหาอำนาจที่มีพลังจิตที่เหลือล้นสามารถแผ่ขยายไปยังดาวเคราะห์เป็นล้านดวงแต่ร่างกายที่เป็นมนุษย์ของพระองค์นั้นกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซากแม้ว่าอิมพีเรียมจะสามารถป้องกันการล่มสลายจากสงครามกับฮอรัสและปีศาจจากมิติวอร์ปได้สำเร็จแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นก็ไม่อาจประเมินค่าได้การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่จำนวนชีวิตหรือดินแดนหากแต่เป็นความล้มเหลวในการสร้างอิมพีเรียมที่มีความเป็นเหตุเป็นผลและมั่นคงตามที่ The Emperor เคยหวังไว้ความฝันของพระองค์ในการก่อตั้งจักรวรรดิที่ปลอดจากความเชื่องมงายและความขัดแย้งนั้นพ
พังทลายลงพร้อมกับสงครามฮอรัสเฮริซีที่สิ้นสุดลงไพรมาชเกาลิมานและอัลตรามารีนส์สามารถยึดครองดินแดนของอิมพีเรียมกลับคืนมาขณะที่กองกำลังอิมพีเรียมที่เหลือได้รวบรวมกำลังและปรับโครงสร้างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตและความมั่นคงของจักรวรรดิแต่ยุคแห่งแสงสว่างและความหวังจากเกรทครูเสดนั้นได้หายไปตลอดกาลเหลือเพียงยุคแห่งจักรวรรดิของมนุษยชาติที่ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงท้ายของศตวรรษที่ 31 โดยปราศจากการชี้นำโดยตรงจาก The Emperor มนุษยชาติต้องเผชิญกับภัยคุกคามอันมหาศาลจากกาแล็กซี High Lord of Terra จึงต้องสร้างระบบบริหารอิมพีเรียมที่มีลักษณะเผด็จการมากขึ้นระบบราชการที่หนาแน่นและไม่ใส่ใจต่อชีวิตของปัจเจกบุคคลตราบเท่าที่โครงสร้างและอำนาจยังคงอยู่สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความฝันแห่งเสรีภาพบัดนี้กลายเป็นยุคแห่งการกดขี่ความเข้มงวดและการควบคุมที่ไร้หัวใจศาสนาซึ่งเคยถูก The Emperor ปราบปรามยังเด็ดขาดในยุคก่อนกลับมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมสังคมความเชื่องมงายที่พระองค์เคยพยายามกำจัดกลับกลายมาเป็นรากฐานของการปกครองและการจัดระเบียบของอิมพีเรียมแทนโลกที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้และเหตุผลบัดนี้ถูกครอบงำด้วยศาสนาและลัทธิที่สร้างขึ้นเพื่อควบคุมฝูงชนแนวคิดแห่ง Imperial Truth ที่ The Emperor เคยวางรากฐานไว้ในยุคแห่งเหตุผลและวิทยาศาสตร์ถูกเบี่ยงเบนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลานี้โดยถูกแทนที่ด้วยการเติบโตของลัทธิ Imperial ที่เชื่อว่า The Emperor เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นผู้ช่วยเหลือมนุษยชาติแม้ว่าความเชื่อที่ว่า The Emperor นั้นเป็นผู้กอบกู้มนุษยชาติจะมีมูลความจริงอยู่บ้างแต่มุมมองในฐานะเทพเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ขัดกับหลักการเดิมของพระองค์สำหรับหลายๆคนนี่อาจดูเหมือนเป็นจุดจบของเรื่องราวแต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงบทเริ่มต้นของความท้าทายที่ยังรออยู่ข้างหน้าแม้ว่าสถานการณ์ในอิมพีเรียมจะดูเหมือนมีความมั่นคงมากขึ้นในขณะนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้นั้นจะคงอยู่ต่อไปได้ไม่นานในช่วงเวลาไม่ถึง500 ปีหลังการก่อตั้ง High Lords of Terra เหตุการณ์ร้ายแรงครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นหน่วยงานลับสุดยอดแห่ง Imperium Officio Assassinorum ซึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าที่ทรงพลังและอันตรายได้ดำเนินการลอบสังหารกลุ่ม High Lords จนเกือบหมดสิ้นเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจากคำสั่งของ Grand Master of Assassin ผู้ซึ่งพยายามแย่งชิงอำนาจใน Imperium และเพื่อตอบโต้เหตุการณ์ครั้งนี้กองกำลัง Space Marine ถูกส่งไปทำลายล้าง Assassin Temple แม้ต้องสูญเสียกำลังพลไปเกือบหมดแต่พวกเขาก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จนั่นคือการสังหาร Grand Master แห่ง Assassin Orderผลกระทบของเหตุการณ์นี้ทำให้ Imperium ถลำลึกสู่ความโกลาหลเป็นเวลาหลายปีขณะที่กระบวนการคัดกรองและแต่งตั้ง High Lords ชุดใหม่นั้นกำลังดำเนินไปอย่างช้าๆในขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นที่น่าหงุดหงิดคือชะตากรรมของเหล่าไพรมาชที่เหลือหลังสงครามฮอรัสเฮเรซีมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความน่าผิดหวังแม้ว่าหลายคนจะรอดชีวิตผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดมาได้แต่พวกเขากลับหายตัวไปหรือเสียชีวิตในลักษณะที่ดูเหมือนจะไม่สมเกียรติในภาพรวมของเรื่องราวเป็นสิ่งที่สร้างความขัดแย้งและความหงุดหงิดให้กับผู้ติดตามเรื่องราวของ Imperium ในยุคนี้โลโกดอนแห่ง Imperial Fist เป็นหนึ่งในไพรมาชที่ต้องพบจุดจบอันน่าสลดใจเขาเสียชีวิตในช่วงปลายศตวรรษที่ 31ระหว่างการต่อสู้กับ First Black Crusade
ซึ่งเป็นการโจมตีของกองกำลังทรยศจาก Eye of Terror พอมาถึง Imperium ยุคใหม่เกาลิมานแห่ง Ultra Marines ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสในการต่อสู้ที่ Battle of Thessala ในปี 121 ของมิลเลนเนียมที่ 31 โดยเป็นฝีมือของฟูลกริมแห่ง Emperor's Children ซึ่งกลายเป็น Demon Prince แห่ง Slanesh และใช้ดาบพิษโจมตีเกาลิมานซึ่งบาดแผลในครั้งนั้นทำให้เขาต้องถูกแช่อยู่ใน Stasis Field เพื่อรักษาชีวิตของเขาเองวอลแคนแห่งสลามันเดอร์หายตัวไปหลังสงครามโดยมีตำนานกล่าวว่าเขาจะกลับมาในช่วง End Times ตัวของวอลแคนนั้นปรากฏตัวอีกครั้งหลังจาก 1,500 ปีเพื่อปกป้องดาวเคราะห์คาลเดราจากการรุกรานของออกก่อนจะกลับสู่ดาวเทอราเพื่อประณามไฮลอร์ดออฟเทอราสำหรับความขัดแย้งภายในของพวกเขาหลังจากนั้นวอลแคนก็หายตัวไปอีกครั้งแต่เหล่าซาลามันเดอร์ที่เหลืออยู่ยังคงเชื่อว่าถ้าพวกเขานั้นสามารถรวบรวมนายอาร์ติแฟกต์ออฟวอลแคนได้ครบถ้วนอีกครั้งไพรมาชที่พวกเขารักจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจักรไทคานแห่งไวสกาหายตัวไปหลังไล่ล่าดาร์กเอลดาผ่านประตูมิติวอร์ปที่นำไปสู่เว็บเวย์มีข่าวลือว่าเขานั้นถูกจับและหลงอยู่ในเขตแดนของดาร์กเอลดาซึ่งเต็มไปด้วยความโหดร้ายและป่าเถื่อนในขณะที่ไลออนเอลจอห์นสันแห่ง Dark Angels ก็เผชิญชะตากรรมมันลึกลับเช่นกันหลังกลับมาที่โลกบ้านเกิดคาลิบานเพื่อต่อสู้กับเหล่าผู้ทรยศในลีเจียนของเขาเองโลกทั้งใบก็ถูกทำลายลงจากพายุในมิติวอร์ปเหลือเพียงป้อมปราการหลักของ Dark Angels แต่เมื่อพายุนั้นสลายไปไลออนก็หายตัวไปซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่และจะกลับมาในอนาคตซึ่งปัจจุบันก็กลับมาแล้วโคบุสคอแรกแห่งเรเวนการ์ดถูกครอบงำด้วยความรู้สึกผิดหลังการทดลองฟื้นฟูกองทัพของเขาจาก DNA บริสุทธิ์ของไพรมาชแต่การทดลองนั้นถูกทำให้ปนเปื้อนโดยอัลฟาลีเจียนส์การทดลองนั้นนำไปสู่การสร้างทหารกลายพันธุ์ที่น่าขยะแขยงเขาจึงแยกตัวออกไปและขออภัยต่อหน้า The Emperor ก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ Eye of Terror เพื่อล้างแค้นลีแมนรัสแห่ง Space Wolf ออกจากกองทัพอย่างสมัครใจมีตำนานว่าเขาไปตามหาวิธีรักษา The Emperor จากผลไม้แห่ง Tree of Life และยังมีบางตำนานกล่าวว่าเขาเดินทางเข้า Eye of Terror เพื่อต่อสู้กับแมกนัสและเตาซันและคำบอกเล่าก็ยังมีต่อว่าเขานั้นจะกลับมาในช่วง Wolf Time เพื่อเป็นผู้นำ Wolf of Fenris อีกครั้งส่วนพวกเราก็ทำได้แต่คาดหวังว่าในปี 2025 Primus Lemanlas จะเป็นคนถัดไปที่ได้กลับมาอยู่ในกล่องเมื่อเหล่า Primus หายตัวไปอำนาจตกไปสู่มือของ Chapter Masters และ High Lord of Terra อย่างสมบูรณ์แม้ว่าจุดเริ่มต้นของ Imperium หลังสงครามจะเต็มไปด้วยความโกลาหลแต่ช่วงเวลาจากมิลเลนเนียมที่ 32-35 กลับกลายเป็นยุคแห่งความแข็งแกร่งและมั่นคง Imperium สามารถฟื้นฟูความเชื่อมโยงกับอาณานิคมหลักและค้นพบอาณานิคมใหม่ที่ทรงคุณค่านอกจากนี้การค้นพบ STC ที่สมบูรณ์จากยุค Dark Age of Technology ช่วยเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่และสร้างความมั่นใจให้กับแมคคานิคัมว่าความร่วมมือกับ Imperium นั้นยังคงคุ้มค่าแม้จะปราศจาก The Emperor ก็ตามสำหรับประชาชนส่วนใหญ่ใน Imperium การได้เห็น Space Marine ซึ่งเป็นบุคคลที่เปรียบเสมือนเทพเจ้าถือเป็นความฝันตลอดชีวิตที่น้อยคนนักจะได้สัมผัสแม้จะเป็นผู้พิทักษ์อันทรงเกียรติของ Imperium แต่จำนวนที่เหลืออยู่น้อยนิดของพวกเขานั้นทำให้ทุกดาวเคราะห์ของ Imperium จะสามารถมี Space Marine ประจำการอยู่นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย Space Marine ถูกส่งไปยังระบบที่มีความเสี่ยงสูงสุดหรือกำลังเผชิญหน้าภัยคุกคามจากซีนอส
หรือ Chaos ที่รุนแรงที่สุดรวมถึงการร่วมมือกับ Inquisition เพื่อค้นหาและทำลายร่องรอยแห่งความเสื่อมทรามนอกจากนี้พวกเขายังมีภารกิจสำคัญในการค้นหา STC สิ่งประดิษฐ์อันล้ำค่าจากยุคของ Dark Age of Technology ซึ่งถือเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของ Imperium ความมั่นคงของ Imperium ถูกค้ำจุนด้วยภารกิจค้นหาข้อมูลและรายงานจากไซเกอร์ที่ครอบคลุมระยะทางไกลนับปีแสงข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดการโดย Adeptus Administratum เพื่อให้ทรัพยากรที่ลดน้อยลงของ Imperium ถูกนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงสุดอย่างไรก็ตาม Imperium ก็ได้เปลี่ยนไปในรูปแบบที่น่าขันและน่าหงุดหงิดโดยในที่สุดก็ยอมรับศาสนาอย่างเต็มตัวและความเชื่อของ Imperial Cult ที่บูชา The Emperor ในฐานะเทพเจ้านั้นก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆและถูกรวมเข้าเป็นองค์กรศาสนากลางที่รู้จักกันในชื่อ Ecclesiarchy ซึ่งในศตวรรษที่ 32 ได้กลายเป็นศาสนาประจำรัฐของ Imperium พร้อมกลับเปลี่ยนชื่อเป็น Adeptus Ministorum ตำแหน่งของ Ecclesiarch ยังได้รับการบรรจุเป็นหนึ่งใน High Lord of Terra ในเวลาต่อมาการที่ High Lord ผู้ซึ่งมีหน้าที่แปลเจตจำนงของ The Emperor ผ่านกระแสพลังจิตกลับอนุญาตให้เกิดศาสนาเช่นนี้ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขาเข้าใจหรือเลือกที่จะละเลยเจตจำนงที่แท้จริงของพระองค์มากน้อยเพียงใดโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความโกรธเกรี้ยวของ The Emperor ต่อการกระทำของ Word Bearers ในยุคของ Great Crusade หาก The Emperor นั้นสามารถกลับคืนมาอีกครั้งในฐานะร่างใหม่บุคคลที่มีส่วนสร้างหรือสนับสนุนศาสนานี้อาจต้องเตรียมพร้อมรับคำพิพากษาที่รุนแรงจากพระองค์ผู้ซึ่งเกลียดชังศาสนาในทุกรูปแบบและเห็นว่ามันเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติImperium นั้นยังคงอยู่รอดจนถึงปัจจุบันในศตวรรษที่ 41 แม้ Imperium ในปัจจุบันนั้นจะเต็มไปด้วยการกดขี่และความโหดร้าย Imperium ยังคงปกป้องมนุษยชาติจากภัยคุกคามที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดหากไม่มี The Emperor ก็จะไม่มีจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติและหากไม่มีจักรวรรดิและความศรัทธาใน The Emperor มนุษยชาตินั้นก็อาจสูญพันธุ์ไปนานแล้วในปัจจุบันทุกดาวเคราะห์ที่อยู่ภายใต้ระบบของ Imperium จะสามารถบริหารตนเองได้ตราบใดที่ยอมรับอำนาจของ The Emperor และสนับสนุนศาสนาประจำรัฐหรือ Imperial Cult โดยจ่ายภาษี Imperial ในรูปแบบของทรัพยากรและกำลังคนที่เรียกว่า Imperial Tilt ระบบการเมืองแบบ Neo-Feudal หรือระบบศักดินาแบบใหม่ถูกนำมาใช้เพื่อเสริมความมั่นคงโดยมีชนชั้นปกครองหรือครอบครัวผู้มีอำนาจดูแลดาวเคราะห์ของพวกเขาอย่างไรก็ตามระบบศาสนานี้ได้ชะลอความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโบราณจากยุค Unification Wars และ Dark Age of Technology ถูกซ่อมบำรุงแทนที่จะพัฒนาต่อนำไปสู่การนิ่งเฉยทางเทคโนโลยีจนหลายคนมองว่านี่คือยุคแห่งการสิ้นสุดของมนุษยชาติแม้กระนั้นความเชื่อใน The Emperor ได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตวิญญาณของมนุษยชาติพลังจิตของพระองค์ในมิติวอร์ปยังคงต่อสู้กับ Chaos ปกป้องและชี้นำมนุษยชาติผ่านแอสโทรโนมิคอนและแสงนำทางของพระองค์ซึ่งความศรัทธานี้เองเป็นสิ่งที่ช่วยประคอง Imperium ไว้และนี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความเศร้าโศกแม้ The Emperor นั้นจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำลายศาสนาและสร้างจักรวรรดิที่มีเหตุผลแต่มันกลับเป็นศาสนาในตัวพระองค์ที่ช่วย Imperium อยู่รอดนี่คือบทเรียนของจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติความฝันของ The Emperor อาจไม่สมบูรณ์
แต่ความเชื่อในพระองค์ได้กลายเป็นหัวใจของความแข็งแกร่งที่ทำให้มนุษยชาติยังคงยืนหยัดในกาแล็กซีที่เต็มไปด้วยความมืดมิดนี้ และนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวในตอนนี้ครับเมื่อมนุษยชาติได้พบผู้นำที่จะรวมพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดความหวังได้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความสิ้นหวัง The Emperor of Man กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงผู้ที่นำพามนุษยชาติออกจากความวุ่นวายและเข้าสู่ยุคแห่งการรวมตัวแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ในวิดีโอถัดไป The Emperor of Man Part 3 Imperial Lies เราจะสำรวจความลับและความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวิสัยทัศน์ของ The Emperor ความจริงที่ถูกบิดเบือนเพื่อความอยู่รอดของจักรวรรดิและคำถามที่ว่าราคาที่จ่ายเพื่อการรวมกันของมนุษยชาตินั้นสูงเกินไปหรือไม่หากคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอถัดไปและแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างผมอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของ The Emperor ในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้และอีกเช่นเคยครับถ้ามีข้อเสนอแนะติชมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเคยแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ